สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมชมการไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับของเราตอนนี้นะครับผมทยอยกันเข้ามากันได้เลยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมในโครงการนิทรรศการพลาสติก4นะครับที่จัดขึ้นโดยฟ้าใหม่ดิจิทัลอาร์ตฮับนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันสดๆเลยนะครับถ่ายทอดสดสัญญาณตรงจากที่นี่เลยครับ Art 4C อยู่สามย่านนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องราวของสถิติพลาสติกในทะเลบอกอะไรนะครับแล้วก็ทิศทางการอนุรักษ์รวมไปถึงผลงานศิลปะพลาสติก4ด้วยนะครับวันนี้ผมชนัท วุฒิวิไกรการนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักก้องกรีนคลีนนะครับวันนี้ก็มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับวันนี้ก็มีวิทยากรที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นการรวมตัวกันของบรรดาทั้งกลุ่มคนรักสิ่งแวดล้อมเนาะกลุ่มคนรักสิ่งแวดล้อมกลุ่มคนรักท้องทะเลแล้วก็กลุ่มคนที่รักศิลปะนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเพราะว่า3เรื่องนี้นะครับวันนี้จะมาเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนนะครับในนิทรรศการพลาสติก4นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับในไลฟ์ของเรานะครับทางเพจฟ้าใหม่ดิจิทัลอาร์ตฮับนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับจะทักทายวิทยากรของเรานะครับหรือว่าทักทายตัวผมก็ได้นะครับมาคุยกันแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีการมาอ่านคอมเมนต์นะครับมาฝากคำถามอะไรมาถามวิทยากรเราก็ได้นะครับวันนี้ฮะเนื้อหาเราเข้มข้นอย่างแน่นอนแล้วครับก็น่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งสิ่งแวดล้อมและก็ศิลปะนะครับเพราะว่าเรามีวิทยากรที่เรียกว่าคลุกคลีอยู่ในวงการสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทางชายฝั่งและท้องทะเลนะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสถิติของขยะในท้องทะเลนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆผมเองมาเป็นพิธีกรในวันนี้ก็อยากรู้มีคำถามที่อยากจะฟังวิทยากรของเราเต็มไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักของแต่ละท่านกันก่อนเลยนะครับท่านแรกนะครับก็อยู่ในกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการอนุรักษ์ฟื้นฟูบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและก็รักษาความสมดุลเนาะของธรรมชาติของเราทางท้องทะเลนะครับวันนี้ก็จะมาให้ความรู้ให้ข้อมูลของเรานะครับขอแนะนำคุณพรศรีสุทธนารักษ์รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสวัสดีครับคุณพรศรีครับนะครับวันนี้คุณพรศรีจะมาพูดในหัวข้อเรื่องสถิติปริมาณพลาสติกในท้องทะเลนะครับก็เตรียมตัวกันฟังกันได้เลยนะครับใครมีคำถามใครมีอะไรก็จดไว้หรือว่าคอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับคนต่อไปครับแน่นอนว่าเป็นที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างเป็นอย่างดีนะครับก็เป็นนักสิ่งแวดล้อมนักสารคดีนักเดินทางที่ออกมาขับเคลื่อนออกมาเล่าเรื่องแต่ละอย่างก็สั่นสะเทือนสังคมสั่นสะเทือนทั้งประเทศเหมือนกันนะครับก็มีหลายๆคนก็โอ้โหได้ข้อมูลที่เรียกว่าโอ้โหเป็นที่ตกอกตกใจนะครับแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้อย่างมากมายนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาคนเดียวนะครับครับหยอกนิดหน่อยนะฮะวันนี้สิงห์ก็จะมาชวนเราคุยเรื่องของงานอนุรักษ์ทางทะเลแล้วก็วิธีป้องกันแล้วก็ลดใช้พลาสติกด้วยนะครับผมได้ยินว่าล่าสุดทักทายอีกนิดนึงได้ยินว่าล่าสุดไปโรงเรียนเรื่องการจัดการขยะพลาสติกทางทะเลด้วยลงเรียนไว้ครับเดี๋ยวเริ่มเรียนเดือนหน้านะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะได้เรียนกันแบบไหนเหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับครับผมเห็นอะไรหรือมันเกิดความคิดยังไงถึงอยากจะไปโรงเรียนให้รู้เพิ่มขึ้นอีกฮะก็เรื่องความคิดโดยรวมเรื่องสิ่งแวดล้อมอ่ะผมทำเรื่องนี้มาประมาณ2 ปีนะแล้วรู้สึกเราหาอ่านได้เราฟังคนอื่นพูดได้แต่เราอยากมีความรู้ด้านเทคนิคด้วยเลยไม่ได้ไปเรียนสายแบบ sustainable development ที่เป็นภาพรวมแต่เรียนเฉพาะเจาะจงเรื่องพลาสติกเพราะว่าเราอยากทำอะไรในเชิงเทคนิคได้ด้วยก็คงเริ่มจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวขยายต่อไปเรื่องพลังงานทางเลือกขยายต่อไปเรื่องenvironmental engineer ทั้งหลายนะครับผมแล้วก็ยิ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ยิ่งทำยิ่งสนุกกับความรู้ใหม่ๆที่ได้ก็แล้วเผอิญเขาให้ทุนมาด้วยก็เลยไปเรียนครับที่ AIT ครับผมที่ไหนนะครับที่ AIT ครับ AIT โอเคครับผมเรียกว่าก็เป็นทั้งนักสารคดีที่ลงไปสัมผัสกับปัญหาจริงๆไปพิสูจน์ความรู้จริงๆแล้วก็นี่ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมต่อนะครับด้วยการลงเรียนต่อด้วยเดี๋ยววันนี้น่าจะได้เห็นข้อมูลหลายๆอย่างจากคุณวรรณสิงห์กันนะครับอีกท่านหนึ่งครับก็เป็นศิลปินนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับโดยเฉพาะจุดเด่นของเขาเนี่ยก็เป็นการนำเอาศิลปะไปบวกกับเทคโนโลยีนะครับสร้างสรรค์วิธีการเล่าเรื่องออกมาน่าสนใจหลายต่อหลายงานเลยนะครับเรียกว่าเป็น innovation installation ก็ว่าได้นะครับผมวันนี้
น่าจะเป็นก้าวแรกของเขานะครับที่หยิบเอาเรื่องราวของขยะพลาสติกในท้องทะเลเนี่ยนะครับมาบวกกับศิลปะที่เขาทำอยู่นะครับวันนี้ก็เขาจะมาเล่าเรื่องงานศิลปะของเขานะครับน่าสนใจมากๆผมไปดูมาแล้วเจ๋งมากเลยนะครับคุณโอวิทยาจันมานะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีนะครับ นะครับผมขึ้นไปดูมาแล้วนิทรรศการเจ๋งมากครับ ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยววันนี้มันจะมีช่วงที่ผมพูดถึงผลงานชิ้นนี้เดี๋ยวก็ อืม จะบอกถึงแนวความคิดแล้วก็เทคนิคและวิ ครั ธี บ การว่ามันเป็นมายังไงถึงมาเป็นพลาสติกสีครับ ครับผมนะครับน่าสนใจมากเอาละฮะใครที่เข้ามาดูทางไลฟ์อยู่นะครับผมขออนุญาตแอบดูคอมเมนต์เล็กน้อยนะครับก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากคำถามฝากทักทายวิทยากรของเรามาได้เช่นกันนะครับเอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่การเสวนากันนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับกับท่านแรกของเราเลยนะครับในเรื่องของสถิติและปริมาณพลาสติกในทะเลนะครับขอเรียนเชิญคุณพรศรีครับ ค่ะสวัสดีค่ะก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะก็ดิฉันตอนนี้เนี่ยทำงานอยู่ที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ทำงานอยู่ในแวดวงของสิ่งแวดล้อมมาเป็นเวลานานนะคะ ครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เรามีประเด็นปัญหาเรื่องขยะทั้งขยะบนบกนะคะซึ่งขยะบนบกมันก็ขยะบนบกเนี่ยมันก็ลงสู่ทะเลนะคะแล้วเรามีประเด็นในเรื่องของสิ่งมีชีวิตพวกมาเรียมพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเราได้เห็นภาพนะคะเราได้เห็นภาพว่าเขาไปกินขยะนะคะแล้วก็เขาก็เสียชีวิตนะคะ ครับ อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนใจพอสมควรเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะมนุษย์โลก ครับ นะต้องบอกว่ามนุษย์โลกเนี่ย ครับ เราจะช่วยกันอย่างไร อืม นะคะที่จะไม่ให้สัตว์โลกเนี่ยได้มีผลกระทบเนื่องมาจากการกระทำของมนุษย์โลกเนี่ย ครับ ทำอย่างไร อืม อันเนี้ยในฐานะที่เป็นบุคคลธรรมดา แต่ว่าถ้าในฐานะที่ทำงานทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็รับผิดชอบตรงนี้จริงๆเนี่ยนะคะมันก็เป็นงานที่เราทำค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยววันนี้ดิฉันก็จะขออนุญาตเล่า แต่ว่าการเล่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของสถิติ เป็นเรื่องของวิชาการสักนิดหนึ่ง ครับผม นะคะทางโจทย์เนี่ยทางท่านวิทยากรเนี่ยให้โจทย์มาในแง่ของวิชาการนะคะก็จะขออนุญาตเลยนะคะคือขยะทะเลที่ขยะที่มันลงสู่แม่น้ำหรือว่าลงสู่ชายฝั่งแล้วก็ไปลงสู่ทะเลเนี่ยนะคะพวกพลาสติกเนี่ยมันจะคงอยู่คงทน ครับ อยู่ค่อนข้างใช้เวลาไลฟ์ไทม์หรือว่าช่วงชีวิตของมันเนี่ยจะเป็นช่วงชีวิตที่ยาวนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงพบขยะทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่ที่เป็นพลาสติกจำนวนมากนะคะแล้วก็มันก็ไหลลงไปในขณะเดียวกันขยะพวกนี้มันก็จะเป็นพวกพลาสติกนะคะก้นบุหรี่ภาชนะบรรจุหีบบรรจุภัณฑ์ทั้งหลายช้อนซ่อมพลาสติกอะไรทั้งหลายที่เราใช้อยู่เนี่ยนะคะก็ลงไปนอกจากนี้แล้วมันก็จะมีพวกฟิชชิ่งเกียร์หรือว่าขยะที่มาจากประมงนะคะหรือว่าขยะ ครับ ที่มาจากกิจกรรมของประมงเองก็ตามนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้พบได้เห็นนะคะถ้าเรามองสถิตินะคะขออนุญาตไปที่สถิติว่าเราเก็บข้อมูลปริมาณขยะทะเลอย่างที่เคยได้ทุกท่านได้เรียนรู้นะคะว่า ครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีขยะทะเลเนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆของโลกนะคะอยู่ในลำดับต้นๆของโลกเมื่อสัก3 ปีที่แล้วนะคะ ครับ พอเรารู้ตัวเลขตรงนั้นเราก็ค่อนข้างตกใจ ผม นะคะ ก็ช็อกเหมือนกันครับ ต่างชาติ โอ้ ประเมินให้นะคะต่างชาติประเมินให้เขาประเมินจากปริมาณขยะที่เก็บบนฝั่งนะคะปริมาณขยะที่เก็บบนฝั่งแล้วเก็บได้ประสิทธิภาพในการเก็บได้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีเปอร์เซ็นต์นะคะพูดถึงนะเปอร์เซ็นต์ในการจัดเก็บเนี่ยเขาบอกว่า ครับ 18%เนี่ยเก็บได้ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพอไม่ถูกต้องปุ๊บเนี่ยที่เหลือเขาก็อนุมานว่าลงสู่ทะเลทั้งหมดนะคะพอลงสู่ทะเลทั้งหมดในปี 62เนี่ยเพราะว่าประมาณสัก4 ล้านตัน ครับ ลงสู่ทะเลของประเทศไทยนะคะของประเทศไทย เพราะฉะนั้นโทษค่ะ0.4 ล้านตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันลงไปปุ๊บเนี่ยข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราตกใจ เพราะฉะนั้นทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองก็
ก็ต้องหานโยบายในการที่จะไปจัดการนะคะกรม ครับ ทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งเองก็ได้รับแมนเดตอันนั้น ครับ นะคะให้ดำเนินการควบคู่กับกรมหลาย ๆ กรมในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ครับผม นั้นขยะที่เราพบในทะเลเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเป็นพวกพลาสติกนะคะเป็นโฟมนะคะโฟมถึง 11%นะคะเป็นพวกถุงก๊อบแก๊บขวดพลาสติกที่ขวดน้ำเนี่ยค่ะขวดน้ำขวดพลาสติกแล้วก็ขวดที่บรรจุภาชนะบรรจุอะไรก็ตามที่เราใช้ในบ้านนะคะพวกสบู่เหลวพวกอะไรก็ตามเนี่ยนะคะที่เป็นพลาสติกทั้งหลายมันไม่ย่อยสลายมันก็จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะพวกหีบห่อถุงอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะล่องลอยไปแล้วก็ลงไปในทะเลนะคะมี ฟัง ขวด ดูเหมือนเป็น ขวดแก้ว พลาสติก ก็มีขวดแก้วก็มี เป็น ถ้า ขยะในชีวิตประจำวัน เป็น จริงๆใช่ไหม ขยะ ฮะ ในชีวิตประจำวัน เออ ใช่ค่ะใช่ ครับ ค่ะที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นมีขยะนะคะ แต่ว่า ครับ เราจะสามารถที่จะเก็บมันอย่างไรอะไรอย่างไรเนี่ยก็มันก็มีวิธีการนะคะ นอกจากนี้จะมีพวกรองเท้าเก่าๆเสื้อผ้าต่างๆ โอ้โห เนี่ยนะคะเยอะแยะนะคะมีพวกถ้าริมชายฝั่งทะเลเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องมือประมงนะคะมีอวน ครับ เมื่อ3 สัปดาห์ที่แล้วเราจะเห็นว่าโลซิน ครับ เป็นเคสว่าชาวประมงมาหาปลานะคะในบริเวณที่เป็นแล้วเขาก็อวนเนี่ยติดปะการังแล้วเขาก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ตรงเนี้ยเยอะนะคะ วันนี้เราก็ไปกู้กันที่พัทยาอีกผืนหนึ่งนะคะกำลังไปกันพอดีถ้าดิฉันไม่ติดที่นี่ดิฉันก็คงไปที่พัทยาใช่ค่ะใช่ค่ะ คือคำว่าพลาสติกขยะพลาสติกในทะเลเนี่ยก็หมวด รวม หมวดใหญ่ๆ ก็คือขยะในชีวิตประจำวันของคนประชาชน ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็จากการประมง ใช่ค่ะ นะครับแห นะคะ อวนอะไรต่างๆ ค่ะ ก็แบ่งเป็น นะคะ สองกลุ่มใหญ่ๆอย่าง ค่ะ นี้ แบ่งเป็นก็จะเรียกว่า 2 กลุ่มใหญ่ ๆ แต่ว่าในส่วนของชาวประมงเนี่ยส่วนใหญ่ ครับ ก็จะเป็นฟิชชิ่งเกียร์แต่ว่าที่เห็นชัดๆเลยที่ก็คือพวกอวน ครับผม พวกแหพวกอวนอะไรเนี่ยที่มันติดแล้วก็เอาขึ้นมาไม่ได้เขาก็ตัดทิ้งเลยอะไรเงี้ย ครับผม นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทำเรื่องสถิตินะคะสถิติเรื่องของนี่ค่ะทีนี้เนี่ยผลกระทบมันเกิดจากอะไรบ้างนะคะถ้าเรามองดูรูปจาก PowerPoint เนี่ยเรา ครับ จริงๆแล้วนึกถึงมาเรียมตอนเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะคะทุกคนคงรู้จักน้องมาเรียมนะคะน้องมาเรียมเนี่ยตายเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของขยะที่มีอยู่ในกระเพาะอาหารของเขา ครับ นะคะพวกเราคงจำภาพได้นะก่อนน้องจะตายน้องก็ทุรนทุรายนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องมาหันมาหาทำเรื่องของความตระหนักนะคะ จริง แต่ว่า ครับ ก็ทุกคนเนี่ยเริ่มรู้แล้วล่ะเริ่มตระหนักแล้วนะคะแต่ว่าจะทำอย่างไรนะคะที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าแล้วในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะช่วยเรื่องที่จะไม่ให้พลาสติกลงสู่ทะเลพลาสติกลงสู่แม่น้ำนะคะหรือว่าเราจะลดปริมาณการใช้พลาสติกในชีวิตประจำวันเราอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีการรณรงค์กันอยู่นะคะไม่ใช้ถุงพลาสติกไปเปลี่ยนไปใช้ถุงผ้าแทนอะไรเงี้ยนะคะในฐานะคนที่อยู่ในเมืองเราในฐานะที่คนที่อยู่ชายฝั่งต้องมามีการพวกนี้ที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมบนฝั่งนะคะกิจกรรมบนฝั่งกับกิจกรรมในทะเลก็จะมีส่วนที่จะทำให้พลาสติกเหล่านี้ลงสู่ทะเลนะคะทีนี้เนี่ยดิฉันขอพูดไปถึงเรื่องของการดำเนินงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทำอะไรบ้างคือวันว่าขยะมันลงไปสู่ทะเลแล้วหรือลงไปสู่แม่น้ำแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเก็บ ถูกไหมคะแต่ก่อนที่จะเก็บก็จะมีหน่วยงานในการรณรงค์นะไม่ทิ้งขยะแยกขยะอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าเมื่อลงสู่ทะเลแล้วต้องเก็บอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นปริมาณการตกค้างที่เก็บเนี่ยเราเก็บในระบบนิเวศที่สำคัญชายฝั่งทะเลทั้งหมดนะคะทั่วประเทศนะคะเรามีโครงการที่เก็บขยะนะคะมีมาตรการต่างๆเป็นการเก็บขยะในชุมชนชายฝั่งนะคะชุมชนชายฝั่งทุกๆชุมชนที่เราเข้าไปเราไปให้ความสำคัญเขาเราไปสอนเขาเราไป
การเรียนรู้ร่วมกันว่าขยะมันมีผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรอะไรอย่างไรนะคะ เรามีการคุยกันกับชุมชนที่อยู่ริมคลองนะคะพวกประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์นะคะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งสำคัญเนี่ยนะก็คือว่าการที่เขาอยู่ริมชายฝั่งทะเลเขาอาจจะไม่มีถังขยะหรืออะไรหรือว่าก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะทิ้งนะคะก็ทิ้งแต่ว่าเดี๋ยวนี้ชุมชนมีความตระหนักรู้มากยิ่งขึ้นนะคะรู้ถึงผลกระทบนะคะพอถ้ารู้ถึงผลกระทบปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มนะคะปริมาณขยะที่ลงสู่ทะเลก็ลดน้อยลงนะคะนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเรามีการลดปริมาณขยะมาจากเรื่องของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวด้วยเราก็ต้องไปทำความเข้าใจให้เขารับรู้รับทราบนะคะว่าการท่องเที่ยวก็ส่งผลนะการท่องเที่ยวไม่ได้แบบว่าท่องเที่ยวคือท่องเที่ยวเอาเรือออกไปออกฝั่งอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยพวกผู้ประกอบการเนี่ยก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นผู้ประกอบการโฮมสเตย์ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อันนี้เนี่ยนะคะทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยเข้าไปให้คำปรึกษาเข้าไปพูดคุยแล้วก็จัดลำดับความคิดเนี่ยนะคะแล้วก็ในการที่เรียกว่าอะไรล่ะให้ความรู้ทางวิชาการเรื่องแยกขยะเก็บขยะอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการมีส่วนร่วมของชุมชนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของชุมชนชายฝั่งทะเลเนี่ยก็คือเป้าหมายที่หลักๆเลยของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการนะคะนอกจากนี้เนี่ยค่ะเรามีการศึกษานะคะเพราะว่าสิ่งที่บอกเราก็คือว่าขยะจากบอกเราว่าขยะนี่มันมาจากแม่น้ำส่วนหนึ่งนะคะมาจากแม่น้ำเราลองดูแม่น้ำอ่าวไทยรูปตะกอนนึกถึงทะเลใช่ไหมคะทะเลเรามีข้างบนคืออ่าวไทยรูปตะกอเรามีแม่น้ำ4 สายหลักใช่ไหมเจ้าพระยาท่าจีนแม่กลองบางปะกงแล้วก็มีแม่น้ำสายข้างๆบางตะบูนตัวแม่น้ำเล็กๆเราก็ไปทำการเก็บขยะนะคะเก็บขยะแล้วก็ทำสถิติเราก็จะพบว่าขยะที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสูงสุดนะคะสูงสุดแต่ว่าเก็บมา 3-4 ปีแล้วนะคะก็ตอนนี้เนี่ยขยะลดลงปริมาณขยะเริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะคะจากการที่เรารณรงค์ต่างๆนะคะก็ทำให้สร้างความตระหนักในขณะเดียวกันเราจะพบว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยขยะเนี่ยสูงสุดนะคะขยะสูงสุดมันมีกิจกรรมที่แม่น้ำเลยเนาะใช่ค่ะเป็นใช่ค่ะที่จะไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยเนี่ยนะคะคือนอกจากชุมชนชายฝั่งกิจกรรมชายฝั่งแล้วแม่น้ำก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบูรณาการกันระหว่างทะเลใช่ไหมคะกับคนที่อยู่ที่กิจกรรมบนบกนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลที่น่าทึ่งอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเจ้าพระยาเนี่ยคือปริมาณขยะค่อนข้างเยอะนะคะดิฉันมีตัวเลขว่าอย่างในปี2563เนี่ยร้อยกว่าตัน160 ตันนะคะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่พอมันลงมาอันนี้เราดักที่ปากแม่น้ำนะคะถ้าเราไม่ดักลงมาหมดเลยถูกไหมคะก็ลงทะเลทีนี้ลงทะเลเราก็ต้องไปเก็บในทะเลเก็บปากแม่น้ำง่ายกว่าเก็บในทะเลเก็บในทะเลเนี่ยเราก็มีพวกเครื่องมือต่างๆนะเรามีเรือในการเก็บเรามีเขาเรียกว่า trap หรือว่าเรามีบูมเนี่ยมันก็จะเป็นเอามากั้นนะใช่ไหมคะพลาสติกนี่มันลอยใช่ไหมคะพลาสติกนี่มันลอยมีรูปเหมือนกันนะคะรูปแต่ต้องเพราะฉะนั้นข้อมูลคุณพรศรีตรงนี้ตอบคำถามหลายๆคนที่ฝากผมถามมามากมายนะครับว่าเราไม่ได้อยู่ติดทะเลเราเป็นจังหวัดอยู่ภาคกลางหรืออยู่ภาคอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วขยะที่มันปริมาณมากๆในท้องทะเลเกี่ยวข้องกับเราเหรอเราจำเป็นต้องแยกขยะเหรอเราจำเป็นต้องลดขยะเหรอจริงๆแล้วเนี่ยจากข้อมูลเนี้ยมันเกี่ยวพันกันหมดถูกไหมครับไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนไม่ได้ว่าคุณจะอยู่ติดทะเลหรือเปล่าอะไรไม่เกี่ยวเรามีการเก็บขยะที่ปากท่อระบายน้ำที่ลงสู่แม่น้ำปากท่อระบายน้ำที่ลงสู่ทะเลด้วยเราก็พบว่าแบบขยะมาเยอะนะคะ
มันหล่นมันตกลงมาแล้วฝนชะลงมาอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ ครับ มันก็มากับแม่น้ำปากท่อน้ำเนี่ยค่ะลงมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถามบอกว่าเรามีส่วนไหมเรามีส่วนนะคะ เราทุกคนมีส่วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ว่าเราใช้แล้วเราทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของการถ้าเราไม่ใช้บ้างล่ะใช่ไหมคะ ใช่ เราไม่ใช้บ้างเราใช้ให้มันน้อยลงบ้างล่ะ ครับ ใช่ไหมคะมันมองอีก ไม่ มิ สร้าง ติ ข ห ยะ นึ่งไม่สร้างขยะใช่ใช่ไม่สร้างขยะโดยเฉพาะยิ่งขยะพลาสติกถูกไหมคะถ้าเราไม่สร้างขยะเนี่ยขยะก็ไม่มีใช่ไหมคะเหมือนสมัยเราย้อนกลับไปสมัยโบราณเนี่ยนะเราใช้ใบตองเราใช้อะไรเงี้ยเนี่ยค่ะเราคอนเวิร์ตวิถีชีวิตของเรากลับไปแบบนั้นบ้างได้ไหมนะคะบ้างได้หรือไม่อะไรเงี้ยนะคะนะคะ เลือกใช้ อันเนี้ย วัสดุทดแทน ใช่ค่ะ สิ่ง ใช่ ที่มัน ค่ะ ย่อย ใช่ ส ค่ะ ลายได้ หรือ ค่ะ ว่าทางที่ดีที่สุดคือสร้างขยะให้น้อยที่สุด ใช่ โดเฉพะ สร้างขยะให้ พล น้อย สติก ที่สุด ครับ ด้วย ผม ด้วยตัวเราเองอะนะคะมัน ครับ มันก็จะช่วยอันเนี้ยพูดถึงนะคะเพราะเราทำแบบนี้เราไปเล็งเห็นผลประโยชน์ในทะเลเล็งเห็นว่าสิ่งมีชีวิตทะเลเนี่ยเขาก็ survive ของเขาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราลดปริมาณขยะของเราลงได้เนี่ยนะคะก็จะมีส่วนนะคะ ครับผม ค่ะ นี่ก็คือหน่วยงานที่ทำงานตรงนี้โดยตรงเลยนะครับที่เห็นว่าเนี่ยปัญหาขยะแล้วก็เก็บเป็นสถิติเป็นข้อมูลต่างๆนะครับในท้องทะเลเนี่ยมันมากมายขนาดไหน แล้วก็ต้นเหตุเนี่ยมันมาจากที่ไหนต้นทางมันมาจากที่ไหนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดิฉันขอเพิ่มนิดหนึ่งได้ ครับ ได้ไหม เรียนเชิญ คะ ครับ เรื่องถุงพลาสติก ครับผม เรื่องถุงพลาสติกเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราก็รณรงค์ถูกไหมคะพลาสติกเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยก็จะเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะในทะเล เราก็รณรงค์นะคะเรารณรงค์ในการที่ไม่ใช้ถุงพลาสติกใช่ไหมคะตอนเนี้ยเราก็เคยชินกับการใช้ถุงผ้าแทน ครับ ถุงพลาสติกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอเราทำเคยชินมันก็ปกติใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าลำบากใจอะไรมากมายนักนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีใหม่เมื่อ2ปีที่แล้ว2ปีที่เราเริ่มดำเนินการเราลดปริมาณขยะพลาสติกลงไปเยอะนะคะค่ะค่ะ ในสอบถามเพิ่มครับในฐานะที่คุณพรศรีและหน่วยงานได้ลงไปพื้นที่จริงๆเนี่ยเห็นว่ามีการไปเก็บขยะที่ชายฝั่งอะไรต่างๆด้วยเนี่ย ค่ะ ผมสงสัยว่าโขยุคสมัยพศนี้แล้วเรามีการพูดคุยกัน เรามีการบอกต่อกันมีการประชาสัมพันธ์รณรงค์กันขยะบนชายฝั่งทะเลยังเป็นปัญหายังเยอะอยู่เหรอครับ ยังเยอะอยู่ค่ะ ยังเยอะอยู่เหรอฮะ ยังเยอะอยู่ค่ะ อืม เมื่อสองวันที่แล้วนะคะเมื่อ2 วันที่แล้วท่านรัฐมนตรีไปเปิดท่านนายกไปเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ใช่ไหมคะเราทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ไปพักอยู่ที่พักริมทะเล ท่านก็เห็นนะคะคือขยะเนี่ยนอกจากเขามาโดยคลื่นลม ครั ที่ บ พัดมาแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมาจากการที่เราทิ้งกันด้วยนะคะ แหล่งท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวมีการบริโภคเยอะ ใช่ ขยะเยอะครับ นะคะดังนั้นวันนั้นเก็บชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมใช้คนสักประมาณ150 คนเก็บชั่วโมงหนึ่งนะคะได้ประมาณ700-800 กิโล เกือบ ครับ ตัน ครับ เกือบตันนะคะเพราะฉะนั้นมี2 ส่วนขึ้นลมพัดมาส่วนหนึ่งกับส่วนหนึ่ง ครับ ที่นักท่องเที่ยวก็ยังทิ้งอะค่ะ ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าเรารณรงค์เราคุยกันมันยังไม่ได้ใจหรือเปล่าอันเนี้ยนะคะเดี๋ยวต้องให้ทางฝ่ายทางศิลปะ ครับ คุยอะนะคะว่าทำยังไงเราจะได้ใจเขาให้เขา ต้องใช้ ช่วย ศิลปะ จริงๆ มาเชื่อมเนาะ ใช่ค่ะ ใช่ ครับ ค่ะ ผม นะคะ โอเคครับ มี เงินดีเลยครับ ครับ ค่ะ เรียนเชิญครับ เปอร์เซ็นต์ของพวกอุปกรณ์ประมงมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับเทียบกับขยะพลาสติกที่มาจากบนบกเนี่ยครับ ตอนนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ประมงเนี่ยเราถ้าพูดถึงนะคะมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ใช่ไหมคะมันขึ้นอยู่กับพื้นที่อ่าวไทยรูปตะกอก็จะได้ข้อมูลตัวหนึ่งนะคะถ้าในบริเวณชายฝั่งที่มีเรื่องของการประมงก็การประมงมากนักท่องเที่ยวน้อย ก็จะได้ตัวเลขหนึ่งนะคะถ้าตรงไหนที่มีท่องเที่ยวก็จะเป็นพวกขยะท่องเที่ยวซะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นมีตัวเลขให้ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงหลังไมค์ก็ได้นะคะ ครับผม ค่ะ หรือถ้าผู้ชมอยากรู้ไปดูที่ไหนได้บ้างไหมครับตัวเลขพวกนี้ ตัวเลขเดี๋ยวเราคลาสสิฟายให้ทางกรมทชมีค่ะนะคะ
ค่ะ ครับผมดี จะ นะครั ได้ บ อาจารย์จะได้เอาไปใช้เรียนหนังสือด้วยนะ ใช่ นะคะ นะฮะนั่นก็เป็น ค่ะ ข้อมูลนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับใครมีคำถามหรือมีอะไรอยากจะพูดคุยกับคุณพรศรีก็เดี๋ยวฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ดีเลยครับเชื่อมต่อไปนะครับที่คุณสิงห์เลยนะครับว่าคุณสิงห์วันนี้คุณสิงห์ก็เตรียมข้อมูลเรื่องราวที่จะมาเล่าในเรื่องของงานอนุรักษ์ทางทะเลนะครับแล้วก็วิธีการป้องกันและการลดการใช้พลาสติกด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวขอเปิดสไลด์หน่อยนะฮะอยู่ไหนเอ่ย ก็ได้ ต้องเป็นทีมงานไปด้วย ต้องเป็นทีมงาน โอเค เป็นผู้ช่วย ขอบคุณครับ อ่า โอเคครับ ผมพูดได้เลยเนาะ ครับผมเชิญ ครับผมจริงๆ ผมเพิ่งทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมาประมาณสัก2 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องทะเลอย่างเดียว แต่เราเริ่มจากเรื่อง climate change ก่อน เรื่องโลกร้อนก่อน แล้วมันก็พาเราไปยังป่า ไปภูเขา ไปในเมือง และแน่นอนไปในมหาสมุทรด้วยนะครับ อย่างรูปที่เห็นนี้ก็จะเป็นประมาณเมื่อต้นปีที่แล้ว ก่อนที่โลกจะล็อกดาวน์กันนะครับ อันนี้ไปถ่ายที่ The Great Barrier Reef นะครับ หรือว่าเป็นแนวปะการังที่ใหญ่สุดในโลกอยู่นอกชายฝั่งของออสเตรเลียไปนะฮะตอนนั้นก็มีการเตรียมตัวการฝึกฝนถ่ายใต้น้ำอยู่นานมากแล้วก็ไปเพื่อถ่ายที่นี่ครับพอยของการทำงานของผมเนี่ยตอนนั้นคือเราต้องการให้คนช็อกกับสิ่งที่ไม่ได้สิ่งที่กำลังจะเกิดนะครับแต่ก่อนเราชอบพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นธรรมชาติเนี่ยเราพูดถึง next generation ไม่ใช่แล้วครับตอนนี้ generation ปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยไปมันล่วงลงมาเรื่อยๆจริงๆนะอยู่พับก่อน ล็อกมันไว้ครับ โอเคครับ ผมก็เลยไปตามไล่ถ่ายทั้งไฟป่าที่ออสเตรเลีย ครับ ทั้งเกาะที่กำลังจมน้ำในแปซิฟิก ทั้งน้ำแข็งที่ละลายที่โคโลก ครับ นะครับจนกระทั่งตอนไป The Great Barrier Reef เนี่ยก็คือไปถ่ายเรื่องปะการังฟอกขาวนะครับปะการังฟอกขาวเราคุยกันเรื่องปัญหาพลาสติกในตอนนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นแค่หนึ่งในหลายวิธีที่เรากำลังทำลายมหาสมุทรโลกอยู่ ครับ นะครับพลาสติกเป็นสิ่งที่เป็นสารปนเปื้อนที่มนุษย์ทำนะครับแล้วที่อย่างที่คุณพรศรีพูดไปเมื่อกี้คือส่วนใหญ่มันมาจากบนบกแล้วก็ถ้าจะเสริมจากเมื่อกี้เราพูดชาวว่ามันเราอยู่ริมแม่น้ำจริงก็มีส่วนนะแต่ผมเคยไปถ่ายที่คลองลาดพร้าวเนี่ยจริงมันเริ่มไม่ใช่จากแม่น้ำครับเริ่มจากคลองริมบ้านทุกคนเลย โดยซ้ำ นะครับซึ่งคลองก็เชื่อมต่อกับส้วมทุกคน เชื่อมต่อกับท่อน้ำบ้านทุกคนเพราะฉะนั้นมันเริ่มจากในบ้านคุณได้เลย คุณทิ้งก้นบุหรี่ลงท่อระบายน้ำมันอาจจะไปโผล่ในอ่าวไทยในอีกไม่กี่วันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่นี่เป็นแค่วิธีเดียวที่เรากำลังทำร้ายมหาสมุทรอยู่มันมีอีกหลายแบบมากๆนะครับที่เรากำลังทำร้ายมหาสมุทรอยู่ อย่างเช่นสิ่งนี้คืออะไรคือปะการังตายนะครับปะการังตายจากการฟอกขาวหลายคนเคยได้ยินว่าฟอกขาวเกิดจากอะไรนะครับหรืออย่างน้อยต้องรู้ว่าฟอกขาวมันก็คือมันสีขาวใช่ไหมครับแต่ว่าเหตุผลที่ปะการังฟอกขาวก็คือพวกเราใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยส่งผลต่อปะการังเลยเพราะว่าเราต้องใช้พลังงานพอใช้พลังงานปุ๊บก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ทุกคนก็รู้แล้วอุณหภูมิโลกสูงขึ้นเมื่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้นปุ๊บน้ำทะเลก็อุณหภูมิสูงขึ้นตามไปด้วยปะการังปกติเขาจะมีสาหร่ายอาศัยอยู่ในตัวเขาเป็นความสัมพันธ์แบบซิมไบโอซิสคือช่วยเหลือกันนะฮะตอนกลางวันเนี่ยปะการังก็จะอยู่เฉยๆปล่อยให้สาหร่ายพวกนี้สังเคราะห์แสงแล้วก็เอาอาหารแบ่งให้ปะการังด้วยตอนกลางคืนปะการังค่อยหดเนี่ยอย่างตอนกลางคืนนี้ปะการังค่อยหดแขนขาตัวเองออกมาแล้วก็ค่อยยื่นแขนขาตัวเองออกมาแล้วก็ไปจับพวกแพลงก์ต้นกินเอาสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับสาหร่ายพวกนี้แหละคือตัวการที่ทำให้ปะการังมีสีถ้าปะการังด้วยตัวมันเองเนี่ยไม่มีสีหรอกนะครับผมทีนี้พออุณหภูมิโลกร้อนขึ้นทะเลอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยมันเครียดเราไปปล่อยสารเคมีไล่สาหร่ายพวกนี้ออกไปปะการังก็เลยไม่มีสีกลายเป็นสีขาวแล้วผลพวงจากปะการังสีขาวก็คือไม่มีอาหารกินเพราะสังเคราะห์แสงเองไม่ได้ก็เลยอดตายอดตายปุ๊บตอนแรกมันไม่ตายทันทีนะครับเป็นสีขาวนี่คือกำลังจะอดแต่พอเวลาผ่านไปก็ค่อยๆอดอาหารจนกลายเป็นอย่างนี้แล้วก็ตายหายไปซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับพลาสติกเลยสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับคุณใช้ชีวิตทุกวันนี่แหละคุณกินเนื้อคุณปล่อยคาร์บอนมหาศาลคุณขับรถยนต์ดีเซลคุณปล่อยคาร์บอนมหาศาลคุณเปิดไฟทิ้งไว้คุณปล่อยคาร์บอนมหาศาลนะครับแล้วนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมอยากให้ดูกราฟนี้กันนะครับกราฟนี้เป็นกราฟที่อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะฮะคือเราพูดแต่เรื่องโลกร้อนพูดแต่เรื่องพลาสติกกันเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายสุดแต่ว่ากราฟนี้เป็นกราฟที่เขาเรียกว่าขีดจำกัดของดาวโลก9ประการ planetary boundaries นะครับก็คือสิ่งที่มนุษย์กำลังข้ามขีดจำกัดของดาวเคราะห์ดวงนี้จริงๆมันไม่ได้มีแค่เรื่องโลกร้อนอย่างเดียว
มันมี9อย่างด้วยกันนะครับโลกร้อนเป็นหนึ่งในนั้นอันที่2ซึ่งผมยกตัวอย่างมาแค่อันที่เกี่ยวกับมหาสมุทรนะฮะมันมีทั้งเรื่องการสูญเสียทางชีวภาพความหลากหลายทางชีวภาพเพราะว่าระบบนิเวศโลกอยู่ได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ได้ด้วยแค่อุณหภูมิอย่างเดียวมันต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นด้วยบางสิ่งมีชีวิตบางชนิดตายเช่นอย่างผึ้งอย่างเงี้ยตายไปเยอะมากมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ โอ้ ต่อนื่อง เกี่ยวไปถึงพึ่งด้วยเหรอ เยอะมากๆครับผม อืม ครับ ผึ้งในหลายพื้นที่ในโลกตอนนี้กำลังหลงฤดูกัน เพราะว่าเราอุณหภูมิมันสูงขึ้น ครับ ผึ้งเลยออกมาผิดฤดูออกผิดฤดูก็ไม่ผสมเกสรตามฤดูกาลผลไม้ก็ไม่ออกไม่เกิดอาหารในป่า แล้วก็เป็นผลพวงตามลูกโซ่อาหารต่อมาเรื่อย ครับ ๆนะครับคือมันมี9ประการเนี่ยถ้าใครสนใจก็ไปเซิร์ชว่า planetary boundaries เอานะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสมันมีอยู่ 2-3 ประการ ครับ นอกจากเรื่องโลกร้อนที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ปะการังฟอกขาวเนี่ยก็มีเรื่องของเขาเรียกว่าวงจรไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกี่ยวกับพลาสติกเช่นเดียวกัน ครับ เกี่ยวกับการกินของเราไนโตรเจนฟอสฟอรัสอยู่ในไหนครับอยู่ในปุ๋ย ครับ ปุ๋ยเคมี แล้วพวกเรานอกจากพลาสติกแล้วเราปล่อยสารเคมีจากการทำการเกษตรลงแม่น้ำแล้วก็ไปลงทะเลในที่สุดอย่างมหา เพ ศาล ราะเราบริ มาก โภคเยอะก็ต้องผลิตเยอะ ๆใช่ครับ ครับ ตอนนี้ประชากรโลกมีอยู่ประมาณ 7.8 พันล้านนะฮะ ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมี 11,000 ล้านภายในปี 2100 อืม ก็ยังไงเราก็ต้องผลิตอาหารเพิ่ม ครับ นอกจากต้องไปทำลายป่าแล้ว เราต้องใช้ปุ๋ยมากขึ้นเรื่อย อืม ๆ ปุ๋ยพวกนี้พอไม่ได้รับการจัดการก็ลงแม่น้ำก่อน แล้วก็ไปลงทะเล ครับ สิ่งเหล่านี้ก็ปล่อยทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเชิงระบบนิเวศของโลก คืออัลจีบลูมหรือว่ามันไปทำให้พืชโตในน้ำอะครับพวกสาหร่ายอะไรอย่างนี้ แล้วพอสาหร่ายพวกนี้โตแล้วก็ตายไปมันดูดออกซิเจนออก ดูดออกซิเจนออกปุ๊บทะเลตรงพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นเดดโซนหรือจุดที่ไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ เนื่องจากไม่มีออกซิเจนโดยสิ้นเชิงเดดโซนกำลังเกิดขึ้นในมหาสมุทรทั่วโลกหลายร้อยแห่งมากๆแล้ว คือจุดที่เคยมีชีวิตจนตอนนี้ไม่มีปลาไม่มีปะการังไม่มีกุ้งไม่มีอะไรอยู่ได้เลย ว้าว นะครับ อืม แล้วสิ่งเหล่านี้กำลังขยายไปเรื่อย ครับ ๆ นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างในขีดจำกัดของดาวโลกเรา ครับ หรืออีกอย่างหนึงคือสิ่งที่เรียกว่า ocean acidification หรือการเป็นกรดของมหาสมุทรนะครับซึ่งนอกจากปล่อยคาร์บอนทำให้โลกร้อนเนี่ยพอมหาสมุทรดูดซับคาร์บอนที่เราปล่อยออกไปซึ่งประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่มนุษย์ปล่อยคาร์บอนออกไปมันโดนดูดซับในน้ำมันทำให้น้ำเป็นกรดมากขึ้น อืม แล้วน้ำเป็นกรดมากขึ้นมันไปมีผลต่อหินปูนในน้ำซึ่งหินปูนในน้ำพวกเนี้ยแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับมันส่งผลต่อสิ่งเหล่านี้ครับก็คือปะการังแล้วก็สัตว์ที่มีเปลือกทั้งหลายพวกเขากำลังเดือดร้อนเพราะว่าเขาสร้างเปลือกตัวเองไม่ได้ ครับ แล้วก็ส่งผลให้พอปะการังมีปัญหาปุ๊บก็ส่งผลต่อสัตว์จำนวนมากมายต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะปะการังเป็นสารอนุบาลพื้นที่ อืม นี่เรายังไม่พูดถึงพลาสติกเลยนะครับ ครับ เราพูดถึงแค่ มีปั กิ จ น จัยอีกมากมายที่จะทำลายโลกใต้ทะเล ซึ่งทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องอยู่ชายฝั่งเลย อืม คุณอยู่คอนโดชั้น50คุณก็ทำอยู่ดี ครับ นะครับ มีผลเกี่ยวข้องกันหมด ใช่ แต่ที่เราพูดเรื่องพลาสติก เพราะว่าไม่ใช่แค่มนุษย์ประเทศไทยนะครับ คนจำนวนมากบนโลกレスปอนต่อเรื่องพลาสติกเยอะ เพราะว่าเราเห็นเต่ากินเข้าไปเราสงสาร อืม เราเห็นมาเรียมตาย มาเรียม เราสงสาร ครับ มันเห็นเป็นชิ้นเป็นอัน ครับ แต่สเกลของการเดือดร้อนของสัตว์โลกเนี่ยมันยังน้อยกว่าเมื่อเทียบกับทุกสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเราทำโดยไม่ต้องพูดถึงพลาสติกเลยก็ได้ อืม แน่นอนพลาสติกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเหล่านี้เพราะพลาสติกมาจากน้ำมันมาจากปิโตรเลียมมาจากถ่านหินมาจากแก๊สธรรมชาติ ถ้าเราใช้พลาสติกเราก็มีคาร์บอนฟุตปรินท์ไปด้วย ครับ นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปัจจัยหลัก ครับ ทีนี้กลับมาดูกราฟนี้อีกครั้ง ถ้าจะพูดถึงพลาสติกโดยเฉพาะเนี่ยเขามีขีดจำกัดของโลกอีกขีดหนึ่งที่เรียกว่าchemical pollution คือการที่มนุษย์สร้างสารสังเคราะห์ซึ่งมีมากกว่าแสนชนิดที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วปล่อยกลับไปในธรรมชาติ ซึ่งพลาสติกเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมแล้วเราพูดถึงแคดเมียมพูดถึงตะกั่วพูดถึงสารเคมีทุกชนิดพูดถึงสารกัมมันตภาพรังสีพูดถึงขยะชีวภาพทุกอย่างนั่นมีขีดจำกัดในโลกนี้อยู่ ซึ่งทุกอย่างในกราฟนี้เนี่ยอะไรเป็นสีแดงอะไรเป็นสีเหลืองเราสามารถประเมินได้ว่าอันนี้ถึงขีดอันตรายหรือยังอันนี้ถึงขีดยังปลอดภัยอยู่อะไรอย่างนี้ แต่เรื่องสารเคมีปนเปื้อนในดาวเคราะห์เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าขีดจำกัดมันอยู่ตรงไหนเพราะเรายังไม่มีรู้ผลกระทบอย่างชัดเจนว่าสารเคมีแต่ละชนิดมีผลกระทบยังไงกับระบบนิเวศซึ่งผมไม่ได้พูดถึงแค่เต่าถึงแค่ปลานะครับผมพูดถึงความเชื่อมโยงของระบบนิเวศโดยรวมทั้งหมดซึ่งพอมาพูดถึงพลาสติกเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่ามนุษย์กินไมโครพลาสติกเข้าไปแล้วเกิดอะไรกับร่างกายเราบ้างนะฮะเราไม่รู้สิ่งเหล่านี้ ครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาเมื่อกี้คุณพรศรีเห็นภาพว่าเราปล่อยขยะลงทางไหนนี่ผมพยายามให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเดียว ครับ มันมีอีกหลายเรื่องมากๆที่เราใช้ชีวิตประจำวันแล้วกำลังมีผลกระทบกับระบบนิเวศอย่างมหาศาลมาก คุณสิงห์พอมีข้อมูลเปรียบเทียบไหมครับว่า
จริงๆไอ้ปัญหาขยะพลาสติกในท้องทะเลเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่หรือเล็กแค่ไหนถ้าเทียบกับไอ้กราฟทั้งหมดปัญหาทั้งหมดที่กำลังสร้างคาร์บอนไดออกไซด์สร้างเปลี่ยนอุณหภูมิของโลกอยู่ในท้องทะเล เรียกว่าเป็นปัญหาระยะสั้นและระยะกลางมากกว่า ครับ เพราะว่าแล้วเป็นปัญหาที่ถ้าแก้ในระยะสั้นได้ปุ๊บมันก็จะหายไป อย่างน้อยเราไม่แอดเข้าไปเพิ่ม แต่ว่าสต็อกของสิ่งที่อยู่ในทะเลอยู่แล้วมันไม่หายไปไหนนะครับ ครับ ตอนนี้มีคือในมหาสมุทรบนโลกเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า the Great Pacific Garbage Patch หรือว่าแพพลาสติกอันยิ่งใหญ่ ครับ ในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งขยะพลาสติกโดนกระแสน้ำไปไหลรวมกันกลายเป็นขนาดเท่าประเทศหนึ่งนะฮะ ครับ แต่ว่าเมื่อเขามานั่งคำนวณกันน่ะว่าไอ้พลาสติกเนี่ยจริงๆอายุมัน450 ปี แล้วตั้งแต่เริ่มมีการผลิตพลาสติกกันเยอะๆตั้งแต่ปี1950เนี่ยแปลว่าไอ้ขยะพลาสติกที่ถูกปล่อยลงธรรมชาติเนี่ยจริงๆมันยังไม่หายไปไหนเลยสักชิ้นเลยนะครับตั้งแต่เริ่มมีการผลิตพลาสติกกันมา แล้วเขานั่งคำนวณว่าตามเรทที่ปล่อยไปแล้วมันควรจะมีพลาสติกลอยอยู่บนมหาสมุทรมากยิ่งกว่านี้อีกมันก็เลยเกิดคำถามต่อไปว่าไอ้ missing พลาสติกที่หายไปพวกนี้มันอยู่ที่ไหน ซึ่งคำอธิบายที่ likely ที่สุดก็คือแตกสลายเป็นไมโครพลาสติกบ้างล่ะหรือจมลงไปอยู่ใต้มหาสมุทรซึ่งมนุษย์เรามีการแมปโลกใต้ท้องสมุทรเนี่ยน้อยกว่าที่เรารู้จักอวกาศอีกนะครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใต้มหาสมุทรของเรามีอะไรอยู่บ้างแล้วพลาสติกเราลงไปกองเดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรกับระบบนิเวศของดาวดวงนี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณก้องคือมันเป็นสิ่งที่เห็นชัดแล้วสามารถแก้ได้ในระยะสั้นระยะกลางแต่ถ้าพูดถึงเรื่องคาร์บอนพูดถึงเรื่องโลกร้อนมันเป็นปัญหาระยะยาวมากกว่าที่สโคปของการเปลี่ยนแปลงมันจะยาวกว่าทั้งในเชิงโซลูชันและในเชิงปัญหาของมันครับผม ครับผม โอเคพูดแค่นี้ก็รอไป11 นาทีแล้วนะฮะ ตัดไปครับสนุกมาก มาเรื่องโลโก้บ้าง ครับผม เมื่อกี้ผมพยายามให้เห็นภาพว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกนะครับแล้วก็ประเทศไทยที่เราปล่อยพลาสติกลงทะเลเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ใช้พลาสติกเยอะกว่าบ้านชาวบ้านนะครับญี่ปุ่นเยอรมันใช้เยอะกว่าเราอีกแต่เขาจัดการดีกว่าเราเยอะปัญหาบ้านเราไม่ใช่เรื่องปริมาณแต่เรื่องการจัดการนะครับผมปีที่แล้วผมไปเกาะรถขยะไปเดินเล่นบนกองขยะจริงๆไม่ได้เลยเราไปทำงานเนี่ย ครับ เราได้เข้าใจระบบการจัดการขยะบ้านเรามากขึ้นเยอะนะครับข้อแรกคือเราไม่มีการแยกขยะโดยภาครัฐนะครับขยะในทะเลเริ่มต้นจากบนบกแล้วขยะบนบกเริ่มต้นจากการจัดการนะครับเราไม่มีการแยกขยะโดยภาครัฐสิ่งเดียวที่ทำให้เราแยกขยะกันคือ1คือสำนึก2คือกำไร ครับ กำไรจากการขายขยะ ขายขยะ รถซาเล้งก็ดีหรือว่าพนักงานเก็บขยะเนี่ยครับ ครับ เขาก็แยกไปเก็บทุกวันนะครับเพราะว่าถ้าใครสังเกตรถขยะมันจะมีกล่องเขียนอยู่ข้างหน้าว่าขยะรีไซเคิล ครับ ก็นั้นคือตามสิ่งกลไกเดียวที่เรามีตอนนี้คือ ให้พนักงานเก็บขยะกุ้งกิ้งหน้าบ้านเนาะอันนี้พลาสติกอันนี้แยกมาแล้วเอาถุงนั้นไปใส่ในกล่องรีไซเคิลแล้วสุดท้ายจบวันพนักงานเก็บขยะเอาขยะเหล่านั้นไปขายเป็นรายได้ให้ทีมงาน ครับ ไม่มีระบบแยกโดยภาครัฐอย่างเป็นทางการ ครับ นะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้คือ เขาก็แค่แยกเท่าที่เขาแยกได้เพื่อเป็นรายได้ ใช่ เสริมเล็กๆน้อยๆของเขา คืออย่างน้อยถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านแล้วคุณแยกไว้หน้าบ้านโอเค มันจะมีคนเอาสิ่งนั้นไปขายแล้วได้รายได้แน่นอน แต่ก็มีตัวแปรอีกเช่นเราอิมพอร์ตขยะเข้ามาเยอะหรือเปล่าถ้าอิมพอร์ตขยะมาเยอะราคาขยะจะตกลงไปซะจนไม่มีขยะไปขายก็ เขา ได้ ก็ไม่เก็บไปขายอยู่ดี ก็ว่ากันไป ครับ นะฮะแต่พอยคือเราเน้นแต่เรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องจิตสำนึกกันมานานมาก ครับ แต่จริงๆมันเป็นเรื่องโครงสร้างและเรื่องการเมืองอย่างมหาศาลจริงๆนะครับระบบการจัดการขยะตอนนี้ไม่มีมาตรฐานระดับประเทศด้วย เป็นเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นล้วนๆนะครับกระทรวงมหาดไทยกระจายงบให้กับอบตอบจทั้งหลายไปดูแลกันเอง ซึ่งบางที่ก็ทำได้ดีมาก มีการรีไซเคิลต่อเนื่องมีการmake sure ว่าขยะตัวเองไม่ไปปนเปื้อนลงแม่น้ำลงดินกลายเป็นมลภาวะอะไรต่อนะครับบางที่ก็แบบแค่หาที่ดินมาแล้วไปกองรวมกันไว้แล้วถึงเวลาฝนตกสิ่งเหล่านี้ก็ไหลลงน้ำไหลลงทะเลต่อไปเรื่อยๆ ก็ เป็น คือ ขยะ การ ทะ จั เล ดการของบางพื้นที่ ใช่ครับ อืม มันเลยไม่มีมาตรฐานระดับชาติอะไรทั้งสิ้น ครับ นะครับมีแค่ว่าพื้นที่ไหนทำได้ดีหรือไม่ดีนะฮะเราไม่มีองค์กรอย่าง EPA ของ Environmental Protection Agency อย่างของอเมริกาที่เขาดูแลมาตรฐานเหล่านี้เอาไว้ ครับ เรามีกรมควบคุมมลพิษซึ่งมีอำนาจเดี๋ยวคุณพรศรีน่าจะบอกได้ดีกว่าผมนะฮะ ครับ แต่เหมือนกับไม่ได้มีอำนาจลงดาบอะได้แค่แจ้งข้อมูลไปยังกระทรวงต่างๆอะไรเงี้ย ครับ เราไม่มีใครที่เป็นองค์กรปกป้องสิ่งแวดล้อมที่กล้ามใหญ่จริงๆของภาครัฐที่เข้าไปบอกเฮ้ยมึงหยุดเฮ้ยอย่างนี้อย่างนั้นได้เลยนะครับตอนนี้เรามีแต่การขอความร่วมมือจากองค์กรส่วนท้องถิ่นก็ดีจากประชาชนก็ดี ซึ่งมันก็คงได้ถึงจุดหนึ่ง แต่ว่าเราก็มาถึงจุดที่เห็นได้ชัดแล้วว่ามันไม่ได้แก้ปัญหานะครับ เสริมนิดนึงได้ไหมครับในฐานะที่
เป็นหนึ่งคนที่ก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะในมือการลด ครับ ขยะการแยกขยะ ผมจะเจอคำถามเยอะมากสำหรับคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับพฤติกรรมของการแยกขยะ ไม่ได้เห็นด้วยว่าจะต้องมาแยกขยะทำไมล้างขยะทำไมหรืออะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาเขาไม่สะดวกแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีวิธีการที่มันจัดการในภาพใหญ่ได้ดีกว่า เป็นภาระประชาชนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ครับ ผมก็เลยไปศึกษานะครับก็เป็นดูสารคดีของคุณวรรณสิงห์ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เห็นว่าโอเคปลายทางมันมีหน่วยงาน มีคนทำหน้าที่แบบนี้ มีคนคัดแยกแบบนี้ มีการนำไปเผามาทำเชื้อเพลิง มีเทคโนโลยีที่พยายามจะนำไปกลั่นเป็นน้ำมันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคนที่ไปสัมผัสปลายทางจริงๆอ่ะมันมีขยะที่มันถูกจัดการไปถูกต้องอ่ะ ครับ กับขยะที่มันไม่ถูกจัดการอ่ะ อ่า เปอร์เซ็นต์อะไรมันเยอะกว่ากันฮะ โอ้ยไอ้แบบไม่ถูกต้องเยอะกว่าเยอะมาก เย ครับ อะ ผ ก ม ว่าเยอะมากอืม เนี่ยฮะเห็นภาพข้างหลังผมเนี่ยนี่คืออ ม ภาพประจำประเทศของเรานะครับเรา ค แค่ รับ ไม่เห็นแค่นั้นเอง อืม เรามีกองขยะระดับนี้เยอะมาก ซึ่ง ค ใน รับ นั้นมันมีอลูมิเนียมมีแก้วมีพลาสติกมีเศษอาหาร อืม มีซากศพสัตว์อะไร โอ้ กองรวมกัน ซึ่งมันก็คืออยู่เป็นภูเขาไปอย่างนั้นแหละ ไป ใช่ เรื่อยๆ ไม่ได้มีการจัดการอะไร ความเป็นไปได้อย่างเดียว อืม ที่จะเกิดกับสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือ พอที่ดินเต็มก็ฝังกบ หรือไม่ก็พอเวลาผ่านไปขุดขึ้นมาทำเป็น RDF อืม คือเอาเชื้อเพลิงเก่า ซึ่งย่อยสลายไปแล้ว ครับ เหลือแต่พลาสติกเหลือแต่อะไรที่มันไม่ย่อยสลายเนี่ยไปเผาเอาพลังงาน อืม เป็นได้แค่นั้นแต่ว่าพอเผาเป็นพลังงานก็ปล่อยคาร์บอนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอีก ครับอืม แล้วรีไซเคิลก็ไม่ใช่ทางออก 100% เหมือนกัน อืม เพราะรีไซเคิลอย่างพลาสติกเนี่ยครับรีไซเคิลแล้วคุณภาพมันยิ่งดรอปลงเรื่อยๆ มันไม่ใช่ว่ารีไซเคิลแล้วกลับมาเป็นขวดได้นะ ครับ กลับมาเป็นแพคเกจิ้งได้นะ เพราะฉะนั้น reduce regulation การจัดการทั้งภาครัฐ และทั้งภาคธุรกิจสำคัญจริงๆฮะแล้วก็นวัตกรรม ครับ นวัตกรรมใหม่ๆเอาแค่ต่อไปนี้มีกฎหมายว่าขวดน้ำทุกชนิด ห้ามใช้วัสดุพลาสติกหลายแบบ ก็รีไซเคิลง่ายขึ้นแล้ว อืม ให้ขวดให้ฉลากให้ตัวฝาเป็นพลาสติกชนิดเดียวกัน คุณโยน ครับ เข้าเครื่องรีไซเคิลได้เลย แค่นี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะรีไซเคิลขึ้นได้สูงมากแล้ว อย่างล่าสุดที่เกาหลีออกกฎหมายว่าไม่ต้องมีตัวแรปแล้ว อืม เป็นแบบว่าเป็น ใช่ พลาสติกชิ้นเดียวกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำได้ดูอย่างบุหรี่ดิครับ ตอนนี้ ครับ ไม่มียี่ห้อไม่มีโฆษณาใดๆยังทำได้เลย แต่ว่า อืม มันต้องมีมาตรการนะฮะ ครับ ผมเองก็โอ๊ยพูดแล้วขึ้น เพราะรู้สึกว่าเราพูดแต่เรื่องจิตสำนึกกับสิ่งแวดล้อม ครับ แต่จริงๆมันเรื่องการเมืองเรื่องการจัดการล้วนๆเลย ครับผม นะครับผมแล้วเราคงใช้เวลาเกินละ เดี๋ยวงั้นมาจบตรงนี้แล้วกัน คือเราก็ไม่ได้ถ่ายแค่ที่ประเทศไทยนะครับ อืม อย่างอันนี้ก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมมันมีอีกมากมายหลายอย่างขยะในทะเลเป็นเรื่องหนึ่งในนั้น อย่างอันนี้ผมไปถ่ายเรื่องมลภาวะทางอากาศที่อินเดียซึ่ง AQI เขาขึ้นไปถึง 700-800 อย่างเงี้ยครับหรือว่าไปถ่ายเรื่องภูเขาขยะที่อินเดียเนี่ยอันนี้สูงกว่าทัชมาฮาลแล้วนะครับผม ครับ เขาเรียกว่า โอ้ เป็นเอเวอเรสต์แห่งขยะนะฮะ โอ้โห อยู่นอกเมืองไปนิดหนึ่ง ครับ นะครับ อืม อันนี้คือเอาฟิตวันนั้นต้องแต่งตัวอย่างนี้นะฮะอันนี้คือคลองที่อินเดียนะครับนี่คือคลองนะครับไม่ใช่ ครับ พื้นดิน โอ้ ฮะ อืม คือถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็จะฉายภาพให้ดูได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันลิงก์กันหมด ครับ มันไม่ใช่ว่าปัญหาพลาสติกเป็นปัญหาไอโซเลตไปด้วยตัวมันเอง อืม มันเป็นปัญหาที่ลิงก์กับเรื่อง climate change ด้วย ครับ ลิงก์กับเรื่องทะเลเป็นกรดด้วย ลิงก์กับเรื่องมลภาวะทางอากาศด้วย อืม ลิงก์แม้กระทั่งกับเรื่องไฟป่าตรงนี้ อืม นะครับอันนี้เป็นไฟป่าที่ออสเตรเลียที่ผมไปตามถ่ายมา ครับผม นะครับผมแต่ก็ทิ้งรูปแห่งความหวังไว้หน่อยแล้วกัน คือ ครับ ผมพูดเรื่องนี้มาเยอะแล้วผมก็ไปถ่ายมาเยอะเนี่ย เราได้ค้นพบอย่างหนึ่งว่าอย่างภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นภาพต้นไม้ที่โดนไฟไหม้ที่ออสเตรเลียหลังจากผ่านไป 6 เดือนเขารีคอเวอร์ตัวเองกลับมาได้หรือผมไปถ่ายไฟไหม้ที่ภาคเหนือ หน้าแล้งนี่โอ้โหยังกันนรกนะฮะที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยแต่พอกลับไปหน้าฝนทุกอย่างเขียวขจีกลับมาฟ้าใสมาก ใช้เวลาแค่เปลี่ยนฤดูแค่นั้นเอง ใช่ครับ อืม หรืออันนี้ด้านขวาเนี่ยเป็นปะการังที่โดนพายุซัดถล่ม ครับ แล้วใช้เวลา10 ปีกลับมาได้เป็นอย่างนี้นะครับคือธรรมชาติเขาดูแลตัวเองได้ดีจริงๆครับ ครับ เขารีคอเวอร์ตัวเองได้อย่างที่ไม่น่าเชื่อมาก ครับ ๆ แต่เราไม่ให้โอกาสเขาพักเลย เราไม่หยุด มันไม่เหมือนแบบปล่อยจนน่วมแล้วกระทืบซ้ำแล้วเตะท้องแล้วก็อะไรเนี่ยแบบ อืม คือขอให้เขาพักแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเขากลับมาเอง อืม เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากก็ได้ อืม นะฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังขยายประชากรเรามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วต่อหัวเรายังผลิตมากขึ้นบริโภคมากขึ้น ปล่อยมลภาวะมากขึ้น ครับ ทางเดียวที่เรามุ่งไปได้ก็คือ การเข้าไปสู่โซนแดงขึ้นเรื่อยๆของขอบเขตของดาวเคราะห์ทั้ง 9 ประการนั้น อย่างเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเรายังมุ่งไปอย่างนี้อยู่ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศไทยครับ เป็นเรื่องของคนทั้งโลกครับ ครับ
เอาเท่านี้แล้วกัน ท่านี้ก่อนก็ได้แต่ว่าผมว่าน่าจะมีหลายคำถามเลย ครับผม อาจจะวกกลับมาถามทั้งคุณพรศรีและคุณสิงห์ว่า แล้วจะทำยังไงต่อในทางที่มันเป็นจริงและเป็นไปได้ต่อประชากรทุกคนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเรามาที่วิทยากรท่านสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือเป็นศิลปินนะครับผมซึ่ง เป็นคนคุม Presentation วันนี้รับ 2 หน้าที่นะครับ โอเค ก็ซึ่งได้จัดโชว์ศิลปะนะครับในงานนิทรรศการพลาสติกซีนะครับซึ่งก็จัดอยู่ที่ Art for C ใช่ไหมครับ ที่สามย่านอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะให้คุณวิทยาเนี่ยได้เล่าเรื่อง ได้ครับ เกี่ยวกับแรงบันดาลใจ แล้วก็ผลงานชิ้นนี้นะครับว่านำเสนอออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับเรียนเชิญครับ ครับผมอาจจะย้อนกลับไปที่ตัวผมเองก่อนนะครับว่าตัวผมเองเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงาน ครับ จะไม่เหมือนแบบศิลปินทั่วไปหรือผมจบจิตรกรรมมาก็จริง ครับ แต่ผมสนใจใช้แบบศาสตร์ประเภทต่างๆ เข้ามาผสมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ศิลปะ เทคโนโลยี อืม รวมกับผมชอบใช้เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ครับ ผู้ชมกับตัวผลงาน เหมือนงานของผมอะครับ Interactive นะครับ ใช่ครับ ที่เาว่ากัน Interactive Installation ผมจะเรียกแบบนั้นมันคือ ครับ คือผลงานที่มันโต้ตอบกับผู้ชมได้โดยตรง ดังนั้นงานของผมมันจะไม่มีกำแพง ระหว่างผู้ชมกับตัวผลงานเหมือนงานศิลปะชิ้นอื่น ผมเชื่อว่าศิลปะที่มันสื่อสารที่ดีคนควรจะสัมผัสมันได้ หรือเข้าใจมันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือวัยไหนนะครับ ที่ผมสัมผัสเนี่ยผมมองมุมหนึ่งคืองานชมงานศิลปะมองมุมผมนึกว่าผมกำลังเข้าไปในมิวเซียมที่มันมีการทดลองวิทยาศาสตร์อะไรให้คน ครับ ดูได้เข้าไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความงานศิลปะของคนมันผสมกับพวกเนี้ยเกิดการเรียนรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนผมว่ามันจะเกิดการตั้งคำถามระหว่างการเห็นด้วยภาพก่อน แล้วเขาก็จะพยายามคิดว่าต้องการสื่ออะไรแล้วเขาก็จะพยายามเหมือนผมวางแผนให้คนค่อยๆ เข้าไปศึกษามันสื่อสารกับมัน ได้จับเสร็จเขาก็ตั้งคำถามเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจากอะไร ครับ เพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ ครับผม เหมือนผมยกตัวอย่าง ผลงานชิ้นนี้ครับ ครับ มันชื่อว่า Into the Wind สมมติว่าผมสนใจเกี่ยวกับกระแสลมนะครับ อ่าก ระแสลมมันน่าสนใจตรงไหนมันแบบเรามองไม่เห็นมัน ครับ แต่เรารับรู้ว่ามันมีอยู่อะเพราะว่าการที่กระแสลมไปกระทบแบบใบไม้หรือยอดหญ้าเหมือนเรามองออกไปเนี่ยครับเราจะเห็นแล้วว่ามันมีใบไม้มันไหวอยู่ใช่ไหมครับ ครับ เราจะรู้สึกได้ว่าอ๋อเพราะว่ากระแสลมทำให้เกิดขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งสายลมที่มันมาพัดมาสัมผัสผิวกายเราก็จะรู้ว่ามันมีมันอยู่ ผมก็เลย ครับ เอาเรื่องเนี้ยที่ผมมองเห็นนี่แหละมาขยายสร้างเป็น interactive installation ครับ นะครับชื่อว่า Into the Wind เนี่ยก็คือผมสร้างโครงสร้างเข้ามา แล้วมันมีจุดหนึ่งให้คนเข้าไปเป่าลมหายใจของเขา แล้วจากนั้นนะครับตัวโครงสร้างมันจะสร้างฟองสบู่ขนาดใหญ่ ที่ขยายออกมาจากลมหายใจของเขา โอ้ ดังนั้นไอ้ฟองสบู่ขนาดใหญ่ของผมมันเป็นเครื่องยืนยันว่าเฮ้ยสายลมมันมีอยู่จริงครับแล้วตัวมันเองมันก็เปรียบเสมือนเป็นประติมากรรมชั่วขณะมันจะเกิดขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะหายไปแต่มันก็เป็นเครื่องยืนยันว่าไอ้ประติมากรรมนี้มันก็จะแปรผันรูปทรงของมันไปตามแรงลมของแต่ละคนที่มาเป่า ดังนั้นทุกคนที่มาเล่นก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของผลงานชิ้นนี้ไปด้วยนะค ครับ รับผม โอเคครับผลงานชิ้นต่อไปอาจจะอิงกับการใช้ข้อมูลมาสร้างงานศิลปะแล้วเหมือนผลงานชิ้นนี้ครับผมได้ไปเจอเว็บไซต์ชื่อว่าศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุ เพื่อส่งเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับเขาจะยิงเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น แล้วมีผู้ประสบอุบัติเหตุหรือมีผู้เสียชีวิตเขาจะยิงตัวเลขเข้ามาในเว็บตลอด 24 ชั่วโมงแบบเรียลไทม์ ครับ พอผมไปเห็นข้อมูลเนี่ยผมเห็นตัวเลขแล้วผมรู้สึกว่าที่มาของข้อมูลน่ะมันน่าสนใจ มันไม่ได้น่าสนใจแค่ธรรมดามันแบบมันสะเทือนใจแล้วกัน มันมีอารมณ์ซ่อนอยู่เพราะว่าทุกครั้งที่มีการยิงข้อมูลเข้ามา มันมีคนตายจริงๆนะครับมันมีอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้น แล้วผมก็รู้สึกว่าเหมือนคนทั่วไปรู้สึกจะชินชากับตัวเลขหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าผมเห็นแล้วว่าผมไม่รู้สึกอยากขับรถให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยหรือขับรถให้ระวังขึ้น ผมเลยมาขยายเป็นผลงาน โดยการนำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ เวลามันมีข้อมูลยิงเข้ามา ผมจะเอามาจุดบุหรี่โทษครับ จุดไม้ขีดครับ แต่ละก้านนะครับ นั่นแปลว่าถ้ามีข้อมูลยิงเข้ามา มีผู้เสียชีวิต3 คนไม้ขีดก็จะถูกจุด3 ก้านนะช่วงเวลานั้น เมื่อหมดวันผมก็จะเอาไม้ขีดนะครับมาเรียงกัน มันจะมีภาพทางด้านขวาครับพอเอาไม้ขีดมาเรียงกันเราจะเห็นสถิติของแต่ละวันที่เกิดขึ้น
ดังนั้นถ้าเทียบกับไม้ขีดใน1วันนะครับมันจะมีบางช่วงเวลาหนึ่งถ้าเกิดมีผู้เสียชีวิต10 คนไม้ขีดจะถูกจุด10 ก้านในเวลานั้น ความรุนแรงในการเผาไหม้ของไม้ขีดมันก็แปรเปรียบเหมือนแบบความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนในช่วงเวลานั้นที่แตกต่างจากช่วงอื่นนะครับ โอ้โห ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเลขมันให้ความรู้สึกไม่ได้เลยแต่พอเราทำอย่างเงี้ยมันอาจจะไปกระตุ้นทำให้คนรู้สึกว่าเนี่ยเขาคงไม่อยากเป็นหนึ่งในไม้ขีดที่ถูกจุดนะครับ ครับ โอเคครับพอเข้ามาถึงนิทรรศการพลาสติกซีแล้วนะครับนิทรรศการที่กำลังแสดงอยู่ที่ Art for Sea เนี่ยครับพลาสติกซีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากก็มีพันธลักษณ์คืออาจารย์อิ่มนะครับติดต่อผมเข้ามาว่าชวนมาทำโปรเจกต์ที่มันเกี่ยวกับขยะพลาสติกซึ่งตัวผมเองผมก็สนใจเรื่องขยะพลาสติกมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรในเชิงลึกเลยนะครับแล้วโปรเจกต์นี้ก็จะได้ทำร่วมกับได้ปรึกษานักวิจัยในสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมของจุฬาด้วยนะครับผมก็เลยสนใจดังนั้นเราก็ลองแบบพอตกลงทำงานเสร็จเราก็ลองคุยกันครับความท้าทายของงานนี้ครับนั่นแบบแปลว่าทุกอย่างตอนนี้เป็นโควิดนะครับมีโรคติดต่อเราก็ทำงานกันผ่านแบบออนไลน์แบบเกือบ100%ทุกๆการตัดสินใจทุกๆการประชุมทุกๆข้อมูลมันก็จะมาจากโลกออนไลน์เสียดายที่ผมก็ไม่ได้ไปศูนย์วิจัยด้วยเพราะมันไปไม่ได้ครับตึกมันปิดอะไรเงี้ยไม่ได้ไปสถานที่ต่างๆเราก็พยายามหาข้อมูลให้มากที่สุดนะครับซึ่งก่อนจะได้มาเป็นผลงานนี้ผมก็ไปได้ข้อมูลมาจากเนี่ยครับก็จะอิงถึงกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งด้วยนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นประเทศของเราครับในปี2562เนี่ยประเทศไทยมันติดอันดับ7เลยที่ทิ้งขยะพลาสติกลงสู่ทะเลมากที่สุดในโลกนะครับซึ่งผมว่ามันน่าสนใจตรงที่แบบไอ้ขยะทะเลที่ทิ้งลงไปเนี่ย 80% น่ะขยะพลาสติกมันเกิดขึ้นจากกิจกรรมบนบกนะครับซึ่งก็เหมือนวิทยากรทั้งหมดที่พูดมาว่าที่มาของมันมาจากอะไรนะครับและขยะพลาสติกหมดอย่างที่คุณสิงห์บอกครับมันก็จะไปรวมตัวเป็นแพรขยะมหาศาลเลยมันไม่ได้แบบลอยอยู่ที่แค่ทะเลของเรามันกระจายไปทั่วมหาสมุทรทั่วโลกนะครับและจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมก็ได้สนใจข้อมูลตัวหนึ่งของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับที่เขาสะสมปริมาณขยะที่อยู่ในทะเลของไทยไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าวไทยและอันดามันที่ตรวจพบนะครับซึ่งขยะที่พบมากที่สุดระดับต้นๆมันคือขยะพลาสติกครับผมก็เลยนำพอได้ข้อมูลเสร็จนะครับผมก็อยากหาวิธีสื่อสารว่าเราจะสื่อสารผลกระทบของขยะพลาสติกยังไงให้ออกมาเป็นรูปแบบของงานศิลปะที่ผมก็เหมือนเดิมครับคิดว่าตัวเลขมันไม่ได้กระตุ้นอะไรเท่าไหร่คนทั่วไปอาจจะคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งไกลตัวนะครับไม่ได้สิ่งใกล้ตัวของเขาครับผมครับดังนั้นผลงานพลาสติกซีนะครับอย่างที่วิทยากรทั้ง3ท่านอาจจะขึ้นไปเห็นแล้วนะครับผมถ้าคนไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังมันคือ interactive installation นะครับที่นำเอาข้อมูลขยะพลาสติกในทะเลของไทยเนี่ยมาเปรียบเทียบปริมาณให้เห็นภาพนะครับโดยใช้แรงดึงดูดของน้ำครับนะครับผมก็ออกแบบและดีไซน์วิธีการทำงานของผลงานออกมาเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นส่วนที่เอาไว้โต้ตอบกับผู้ชมครับกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนของตัวอย่างของขยะพลาสติกที่มันเกิดขึ้นมาจากการใช้ชีวิตประจำวันของเราครับผมนะครับอันนี้ในส่วนของโต้ตอบในส่วนของผลงานที่เป็นส่วนที่โต้ตอบโดยตรงกับผู้ชมเนี่ยผมก็จะให้ผู้ชมนะครับเป็นคนเลือกขยะพลาสติกแต่ละประเภทที่ผมกำหนดเอาไว้6ชนิดมีอะไรบ้างครับเห็นมีหลอดพลาสติกใช่ไหมฮะใช่ครับก็จะมีอย่างที่คุณพรศรีบอกเลยในปริมาณที่แบบลำดับต้นๆนี่ติดอันดับ1ใน10เกือบทุกปีอันนี้ก็คืออ้างอิงมาจากสถิติของขยะที่เกิดขึ้นจริงๆใช่ครับสถิติของกรมทรัพยากรจริงๆเลยท็อป6ชนิดใช่ไหมครับที่จำนวนมากสุดประมาณนี้ไหมครับแล้วก็เอามาเล่าเรื่องในก็จะมีฝาขวดน้ำอย่างที่คุณสิงห์บอกฝาขวดน้ำกับขวดพลาสติกเขาใช้พลาสติกคนละประเภทกันด้วยซ้ำมันเลยต้องแยกครับก็มีจานชามโฟมมีแม้กระทั่งก้นบุหรี่นะครับและที่สำคัญตัวที่สะสมมากที่สุดคือถุงพลาสติกครับซึ่งอันนี้จะถูกใส่ไว้ในกล่องพลาสติกเนาะใช่ครับที่จะเอาเข้าไปใส่ในตัวกระบอกในกล่องพลาสติกที่เอาไว้ครับเหมือนตัวผลงานชิ้นนี้ครับถ้าผมจะบอกว่ามันเปรียบเทียบ
ปริมาณขยะกับแรงหมุนน้ำยังไง ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลือกขยะพลาสติกที่เป็นถุงพลาสติกนะครับ ครับ ใส่ลงไปในหลอดแก้วของผลงาน ตัวผลงานเนี่ยจะสร้างแรงน้ำวนที่อิงจากค่าของปริมาณของขยะพลาสติก ครับ ซึ่งถุงพลาสติกอ่ะในปี 2552อ่ะได้ในปี 2559 ครับ มันจะมีปริมาณแบบสะสมอยู่สูงประมาณเดี๋ยว 37.95% ครับผม ดังนั้นแรงน้ำวนน่ะมันก็จะวนแล้วก็ดูดตลับพลาสติกอ่ะลงมาลึกจนเกือบถึงล่างสุด เพราะมันเป็นของสะสมที่ค่อนข้างเยอะนะครับในทะเล อ๋อครับ แล้วถ้าเทียบกับจานชามโฟมที่มีปริมาณที่น้อยกว่านะครับ ครับ แรงน้ำวนมันก็จะเบากว่าในปีนั้น ครับอ๋อมันมีลมมันลึกต่างกันด้วย ใช่ครับถ้ามองในแง่ ครั นี้ บ มันคือกราฟกลับหัว ครับ ที่อิงปริมาณ ผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังให้เห็นภาพชัดๆอีกเพราะว่าผมไปเห็นของจริงมาแล้ว ก็คือมันจะมีกระบอกยาวๆเนาะแล้วก็ใส่น้ำอยู่นะครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างของขยะพลาสติกนะครับที่เป็นใส่กระบอกสั้นๆ เล็ก ๆ ที่คุณวิทยาให้ดูเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็เราก็เลือกเอาว่าเราอยากจะรู้เรื่องราวของขยะอะไร ใช่ครับ เช่นว่าเป็นฝาขวด อือฮึ แล้วก็หยิบไปใส่ไอ้แท่งยาวๆที่ผมว่านี้ที่มีน้ำอยู่ ครับ แล้วก็จะเกิดกลไกแมคานิกที่ทำให้น้ำมันหมุน ใช่ วนแล้วก็ดูดไอ้ขยะนั้นลงไป ใช่ครับ แล้วก็จะเกิดการแบบโอ้ตื่นตาตื่นใจกับตรงนี้ แล้วที่สำคัญคือมันจะมีตัวเลขออกมา ใช่ครับมันจะมีตัวเลขปีและเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ เราบอกว่าขยะพลาสติกประเภทนั้นสะสมอยู่ใน ครับ ทะเล ครับ เท่าไหร่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตารางแบบเปรียบเทียบปริมาณพลาสติกกับความเร็วของน้ำนะค ครั รับบ ผมจะข้ามไปเร็วๆนะหลังๆมันจะช่วงนี้มันจะเป็นแบบเทคนิคนิดนึง ครับ แต่มันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากทำงานศิลปะในแนวนี้แล้วกัน อืม อาจจะเล่านิดนึงว่า อันนี้เป็นโฟล์การทำงานของโปรแกรมนะครับ ครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมต้องใช้ศาสตร์หลายประเภทค่อนข้างหลายประเภทเหมือนกันนะค ครั รับบ ในการที่จะทำผลงานออกมาได้ อย่างเช่นตัวเนี้ยผมใช้เซ็นเซอร์ด้วยนะครับเซ็นเซอร์คือ RFID นะครับไปติดอยู่ในตลับของขยะ เพื่อที่เวลาเราไปสแกนนะครับตัวผลงานจะได้รู้ว่าเราไปดึงข้อมูลจากขยะชนิดไหน จากนั้นมันจะไปสั่งงานให้มอเตอร์ปั่น ครับ นะครับดังนั้นจำนวนปริมาณของข้อมูลเป็นตัวกำหนดความ ครับ เร็วของมอเตอร์ในการหมุนน้ำ นี่เห็นไหมครับ งานศิลปะบวกกับกลไก เมคานิกตามสไตล์คุณวิทยาเลยฮะนี่ อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลัง โอ้โห ก็มันก็จะมีความซับซ้อนของมันอยู่ ครับ ครับเหมือนถ้าชอบงานแบบนี้เราก็อาจจะต้อ ครั ง บ สนใจหลาย ๆ อย่างหน่อยนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมอยู่แล้วแหละผมสนใจ ใครเดินเข้ามาเห็นต อ อนทำงานนี่คิดว่าทดลองวิทยาศาสตร์อยู่ เราวันนี้ว่าเรา วิศวกม สร้างแม บ ช อย่ ชีนอะไรขึ้นมานะค ค รั รับ บนี่กำลังทำงานศิลปะอยู่เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวข้อมูลบางอย่างให้น่าสนใจเนาะอืม สมมุติผมทำงานชุดนี้นะครับ ผมก็ออกแบบเป็นรูปแบบดิจิตอลก่อนนะครับ อยู่ใน ครับ คอมพิวเตอร์เสร็จหลังจากนั้นนะเราต้องทำมันออกมาเป็น installation หรือโครงสร้าง ครับ จริง ๆ เหมือนผมก็เวิร์กกับทีม Maker Station แล้วก็สร้างเครื่องจักรสร้างแมชชีนที่มันทำหน้าที่คือสร้างน้ำวนที่เปลี่ยนพลังน้ำวนเนี่ย ครับ ด้วยการเปลี่ยนความรุนแรงจากน้ำวนมาจากปริมาณของขยะ อืมครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของเครื่องยนต์กลไกที่อยู่ข้างในครับก็มีเซ็นเซอร์มีไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับมีมอเตอร์ ครับ โอเคครับผมข้ามไปเร็วๆอันนี้ก็เป็นภาพรวมของผลงานนะครับ ครับผม ก็จะมีทั้งสองส่วนอย่างที่ผมบอกก็จะเป็นส่วนตรงกลางก็เป็นส่วนที่โต้ตอบกับผู้ชมโดยตรง แล้วผู้ชม ครับ เข้ามาเลือกขยะเพื่อไปดูความเร็วของน้ำที่เปรียบเทียบคือปริมาณที่มันสะสมอยู่ในทะเลนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่าง นี่ที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้เป็นภาพเป็นวิดีโอให้ดูเลยนะ ครั ฮะ บ ก็ขยะแต่ละประเภทนะครับ ทุกคนก็ ล้ำ เลือกขยะ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวผลงานเพื่อหมุนปริมาณให้เห็นถึงตัวเลขที่สะสมอยู่ ซึ่งตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยผมต้องเปลี่ยนตัวเลขให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรรูปธรรมนะครับ ก็คือตัวเลขที่บอกเนี่ยจะมีปีนั้นและเป็นตัวเลขแต่ละปีแล้วก็เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของขยะพลาสติกที่เราหย่อนลงไปว่า ใช่ครับ มีเยอะแค่ไหนในปีนั้นๆถูกไหมครับ อือฮึ ซึ่งการหย่อนลงไปแต่ละครั้งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย ใช่ครับ เพราะขยะแต่ละชนิดเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือทางกรมทรัพยากรเนี่ยสะสมมาตั้งแต่ปี 2550 จนถึงปัจจุบัน ๆ ครับ ดังนั้นแต่แนวโน้มของมันเนี่ยมันน่ากลัวมากคือขยะแต่ละประเภทอ่ะมันมีแนวโน้มแต่วันจะสูงขึ้นนะครับ อย่างถุงพลาสติกเนี่ยในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกราฟมันแบบพุ่งขึ้นแบบอย่างมีนัยสำคัญเลย ครับ ครับอันนี้เป็นภาพรวมของตัวผลงานว่า มันก็จะมีแบบจอแสดงผลเพื่อบอกถึงสถานะ และบอกถึงปริมาณของขยะ
อันนี้ใครมาชมงานนี่ก็คือสามารถเล่นได้เองเลยใช่ไหมครับ ลืมบอกเรื่องนี้ครับ เนื่องจากตอนนี้มันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับทางนั้นทางผลงานหรือทางทีมมันก็เลยให้น้องเจ้าหน้าที่เป็นคนสาธิตครับ โอเคลดการสัมผัส ผู้ชม เนอะ ใช่งดการสัมผัส ลดการสัมผัส ลดการแพร่เชื้อแต่ผู้ชมยังเป็นคนเลือกขยะอยู่เหมือนเดิมครั อ๋ บ อครับ ครับแต่ เพียงแต่ว่า มีคน คนที่ ให้ จับของต่างๆ ขอให้เป็นเจ้าหน้า มีคน ที่ เดียว เราคนเดียว ใช่ พอ ครับใช่ครับ ดีครับดีครับ จะได้ไม่ต้องกังวลเนาะนะถ้ามาชมครับ ประชาชนสามารถ walk in เข้ามาชมได้เลยใช่ไหมคะที่ ต้องลงทะเบียนก่อน ต้องลงทะเบียน ต้องล นะ งทะเบียน ครับต้องลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อเราจะได้เพราะจำกัดรอบเป็น 6 คนต่อครึ่งชั่วโมงครับ ครับโอเค ครับนี่ก็มีแบบอธิบายเพิ่มเติมก็คือที่ผมเลือกให้ผู้ชมเนี่ยเขาได้เลือกขยะ หรือถ้าตอนที่เขาสัมผัสได้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะ อืม แล้วถ้าทุกคนหรือผู้ชมทุกท่านใดมาเห็นผลงานเนี่ย ผมไม่ได้ติดเอาไว้เลยว่าขยะแต่ละประเภทมันคืออะไร แต่ ครับ พอมาเห็นนะทุกคนจะเก็ตเลยว่ามันคืออะไร มันคือของที่เขาเคยใช้ อืม แล้วเวลาเหมือนเรากินน้ำจากขวดพลาสติกขวดหนึ่งอะครับแล้วเราทิ้งมันลงไปอะมันก็ไม่เคยมีใครตั้งคำถามหรอกว่าไอ้ขวดพลาสติกขวดนั้นน่ะสุดท้ายแล้วปลายทางมันไปอยู่ตรงไหน ครับ มันมีการจัดการขยะชิ้นนี้ยังไงอย่างที่คุณพรศรีแล้วคุณวรรณสิงห์บอกว่ามันไม่มีการจัดการอะไร ครับ แล้ว80%มัน80%น่ะมันเกิดขึ้นจากกิจกรรมบนบก อืม นั่นแปลว่ามันก็มาจากพวกเราทุกคนนี่แหละ ครับ ก็ผมเลยเชื่อว่ามันในแพขยะที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรอ่ะมันเป็นไปได้มากเลยว่า ขยะสักชิ้นหนึ่งอ่ะมันเดินทางมาจากพวกเราคนใดคนหนึ่งหรือพวกเราทุกคนก็เป็นไปได้นะครับ ครับ นี่ผมขอไปขยะผลงานอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างขยะนะครับ ที่ออกมาจากชีวิตประจำวันอย่างที่ผมบอก ความน่าสนใจคือจากข้อมูลของกรมทรัพยากรเนี่ยเขาก็จะมีประเภทขยะบอกไว้เต็มไปหมดเลย ครับ แต่ตัวอย่างขยะที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ผมเปรียบเทียบขึ้นมาจากขยะพวกนี้มันมาจากผมเพียงคนเดียว อืมอืม ผมคนเดียวสามารถสร้างขยะ อืม เกือบทุกประเภทที่ ครับ มันลอยอยู่ในท้องทะเลตอนนี้ ครับ นะครับ คือขยะที่อยู่ในนิทรรศการเนี้ยมาจากตัวศิลปินคนเดียวเลย ใช่ครับ แสดงให้เห็นเลยว่าคนหนึ่งสามารถสร้างขยะได้หลายประเภทนะ แล้วลองคิดดูว่าถ้าทุกคน ครับ นะครับมันจะมีปริมาณมากขึ้นขนาดไหน อืม มีปริมาณเยอะขนาดไหน ครับ มันจะเลยย้อนกลับมาถามว่าไอ้เรื่องพลาสติกเนี่ยถ้ามองย้อนกลับมามองตัวเองนะครับหรือมองทุกๆคนว่าของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย อืม มันมีอะไรบ้างที่ไม่มีพลาสติกผสมอยู่ ครับ นะครับเอาที่แบบมองเห็นด้วยตาด้วยซ้ำ ครับ เพื่อนำไปสู่สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตา ครับ นะครับ ก็ผมคุยกับก็มีได้ข้อมูลจากนักวิจัยมานี่แหละเขาก็บอกว่าขยะพลาสติกที่มันไปลอยอยู่ในทะเลสุดท้ายมันจะเกิดการย่อยสลายทางกายภาพ จะด้วยแสงแดดหรือจะด้วยคลื่นหรือจะด้วยวิธีใดก็ตามเมื่อถึงจุดหนึ่งการย่อยสลายนั้นมันไม่ได้แปลว่ามันหายไปไหน ครับ มันแค่เล็กลงครับ มันเล็กลงไปถึงขนาดที่มันเป็น5มิลลิเมตรหรือเราเรียกมันว่าไมโครพลาสติกนะครับไอไมโครพลาสติกนี่แหละที่มันจะไปกระจายตัวปะปนอยู่กับแหล่งน้ำนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่5มิลลิเมตรมันแบบลงไปในระดับไมครอน คือตามองไม่เห็นด้วยซ้ำพอตามองไม่เห็นนี่แหละ มันคือสิ่งที่แบบอันตราย เพราะสุดท้ายแล้วครับไอขยะไมโครพลาสติกพวกเนี้ยมันเดินทางออกไปแล้วจากมือของเรานะ แล้วมันก็ย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบสิ่งปนเปื้อนในรูปแบบของอาหารที่เรากินกลับเข้าไป ครับ ครับคือในผลงานชุดนี้ผมก็เลยไม่ได้บอกว่าแรงหมุนของน้ำมันไม่ได้หมายถึงแค่ปริมาณของขยะพลาสติกอย่างเดียวเท่านั้น ครับ ผมมองว่ามันเป็นวัฏจักรของการใช้พลาสติกของเราเหมือนเราเป็นคนใช้มันใช่ไหมครับแล้วเราทิ้งมันออกไปมันไม่ได้กลับไปไหน ครับ ไอ้วงจรนี้มันวนกลับมาหาเรา มันก็กลับมาทำร้ายเราเหมือนเดิม อืม ครับ นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือการสื่อสารของผมผ่านผลงานพลาสติกจีที่ผมทำร่วม ครับ กับอาจารย์อิ่ม แล้วก็ อืม ทีมนักวิจัยนะครับ ครับ จากข้อมูลขยะที่สุดท้ายแล้วผมว่าผู้ชมทุกคนมันไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ครับ นะครับ แล้วก็คิดว่าหวังว่าผลงานชุดนี้มันจะกระตุ้นอะไรบ้างนะครับ ครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไง อืม อย่างที่วิทยากรทุกท่านได้กล่าวมาเมื่อกี้ ครับ ประชาสัมพันธ์หน่อยครับ อยากจะมาเข้าชมนี่ที่ไหนต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็
วันและเวลาอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผลงานพลาสติก C นะครับแสดงที่ CU Art for C นะครับ ครับ แสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 ครับ นะครับ ก็คือวัน 11 อาทิตย์หน้า กรกฎาคม 9 วันนะครับ ครับผม ก็สามารถจองล่วงหน้าเข้ามาที่เพจของฟ้าใหม่นะครับ อืม เราก็จะแบ่งเป็นรอบ ครับ รอบละครึ่งชั่วโมง แล้วก็ ครับ ชมได้ 6 คนครับ ครับผมใครอยากจะมาสัมผัสกับผลงานศิลปะสุดล้ำนะครับ ใช้ศัพท์ของผมก็คือว่าสุดล้ำเพราะมันมีทั้งการเคลื่อนไหวนะครับ มีทั้งการบอกเรื่องราวบอกสถิติในวิธีใหม่ๆนะครับแล้วก็การจัดนิทรรศการของเขาแอมเบียนต์ต่างๆอะไรก็น่าสนใจนะครับผมว่าถ้าสมมติเราแวะมาเนี่ยก็ลองมาเข้าชมแล้วเราอาจจะได้ตระหนักได้ aware ถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของขยะพลาสติกด้วยนะครับก็ลองแวะมานะครับสวยงามครับเท่ด้วยนะครับผมท้ายที่สุดผมอยากจะแวะมาคุยกับวิทยากรท่านอื่นๆกันต่อนะครับเรื่องของปิดท้ายแล้วกันว่าเราจะทำอย่างไรกันต่อไปดีนะครับเพื่อที่จะช่วยกันลดปัญหาเกี่ยวกับขยะพลาสติกในท้องทะเลหรือว่ามากกว่าเรื่องขยะพลาสติกก็ได้ที่จะช่วยโลกของเราหรือช่วยท้องทะเลของเราครับมาที่ทางฝั่งของคุณพรศรีก่อนครับ ค่ะ คือดิฉันต้องบอกแบบนี้นะคะ ในส่วนของหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ย ก็มีกลไกนะคะกำลังขับเคลื่อนอาจจะตอบคำถามคุณสิงห์ด้วยว่า ครับ หน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็มีกลไกในการขับเคลื่อน คือเราก็ต้องยอมรับว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันมีข้อบกพร่องมันยังไม่ได้ถ้าเปรียบเทียบกับมาตรฐานต่างประเทศเนี่ยเรายังไปได้ไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำในบริบทของเราเนี่ยแต่ว่าเรามองเห็นแล้วล่ะว่าโกของเราคืออะไรเป้าหมายของเราคืออะไรนะคะก็ต้องพยายามทำกันไปนะคะในขณะเดียวกันถ้าเราไปมองเป็นภาคประชาชนอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะคะมองเห็นแล้วว่าขยะของตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วสิ่งที่เราจะทำอะไรได้อะไรบ้างเราก็ต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นบริบทของแต่ละพื้นที่แต่ละคนแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรก็ต้องทำกันไปเป้าหมายเดียวกันนะคะจริงๆแล้วรัฐบาลเองบอกว่า sustainable มี SDG มี goal อยู่แล้วนะคะตัวดัชนีมหาสมุทรก็มีนะคะมีเรื่องของขยะทะเลมีเรื่องของ climate change มีเรื่องของ acidification ocean acidification เรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งมีอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะมีหลายตัวชี้วัดที่เราจะต้องไปให้ถึงซึ่งก็แต่ละองค์กรที่จะต้องทำงานกันไปนะคะเราไม่ท้อถอยนะคะก็ยังเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยภาครัฐเองเราเองก็จับมือนะคะจับมือกับทางประเทศคนข้างในของเราด้วยเราก็จับมือกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยอย่างอาเซียนเนี่ยนะคะเราทำเรื่องขยะทะเลกันค่อนข้างแข็งแรงนะคะสร้างกฎเกณฑ์สร้างอะไรเนี่ยในการที่จะมาร่วมมือกันนะคะเพราะฉะนั้นภาครัฐทำตัวเราเองทำหน่วยงานต่างๆทำไปด้วยกันนะคะต้องดิฉันทิ้งถ่ายไว้เท่านี้ค่ะครับผมคุณสิงห์ครับครับก็จริงๆก็ทุกคนนะฮะอย่างภาครัฐก็ดีหรืออย่างประชาชนเองก็ดี แต่ประชาชนเราทำได้มากกว่าที่เราคิดไว้นะครับคือเราอาจจะคิดแค่ว่าที่เราได้ยินบ่อยก็คือใช้ถุงผ้าลดพลาสติกอะไรนั้นเป็นเบื้องต้นสุดนะครับเบื้องต้นสุดถ้าเบื้องต่อไปคุณเข้าใจจริงๆความรู้พวกนี้มันหาง่ายมากเลยนะผมเริ่มจากผมไม่เคยเรียนอะไรพวกนี้เลยจนเราดูเราอ่านเราอะไรแล้วพอเราเข้าใจมากขึ้นมันลามไปถึงคนในครอบครัวใช้คำว่าลามแล้วกันเพราะพูดไม่หยุดเลย มันลามไปถึงคนในองค์กรนะครับแล้วสุดท้ายพอเรามีกระบอกเสียงที่ดังมากพอมันก็ลามไปถึงคนในสังคมที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปพูดต่อได้นะครับถ้าการเข้าใจการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ใช่แค่เรื่องขยะอย่างเดียวแต่เรื่องทุกเรื่องว่าอันไหนบ้างเป็นบริบทของเราในฐานะบุคคลคนหนึ่งรับผิดชอบเราก็รับผิดชอบไปลดการใช้ประหยัดพลังงานลดการใช้พลาสติกอะไรเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เกินตัวเราไปแล้วแต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในระดับเชิงโครงสร้างยุคนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนดังไม่จำเป็นต้องพึ่งเซเลบแล้วครับคุณแค่พูดสิ่งเหล่านั้นออกไปออนไลน์แล้วถ้ามันเมคเซนส์ถ้ามันเป็นความเป็นจริงเดี๋ยวจะมีคนรับเรื่องต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มันอาจจะง่ายกว่าที่คุณคิดก็ได้การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่จะพูดต่อไปเรื่อยๆแต่มันต้องเริ่มจากความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับผมแล้วก็มองเรื่องสิ่งแวดล้อมว่ามันไม่ได้แยกออกจากสังคมแล้วมันไม่ได้แยกออกจากมิติทางอื่นเลยมันเกี่ยวข้องกับทุกอย่างที่เราใช้ชีวิตกันอยู่แล้วเราจะทำให้เราจริงจังเรื่องนี้มากกว่านี้เยอะนะครับผมมันเกี่ยวข้องกับอาหารที่เรากินเกี่ยวข้องกับอากาศที่เราหายใจเกี่ยวข้องกับ
โอกาสทางธุรกิจทางเศรษฐกิจทั้งหลาย ครับ ทุกอย่างทั้งปวงนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เราแคร์กัน แล้วก่อนหน้านี้เรามองมาตลอดว่าสิ่งแวดล้อมเป็นพาร์ทไทม์รักษาได้ก็ดีแต่เอาคนมาก่อน แต่ตอนนี้มันอยู่ในยุคที่เราไม่สามารถมองอย่างนั้นได้อีกต่อไปแล้ว มันไม่มีเวลามากพอที่เราจะมองอย่างนั้นต่อไปได้แล้วครับ การแยกขยะการจัดการขยะจากในระดับครัวเรือนในระดับบุคคล คุณสิ่งคิดว่ายังจำเป็นอยู่ไหมครับ สำคัญครับสำคัญ อืม การแยกขยะมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะหยุดยั้งไม่ให้ขยะไปจบในมหาสมุทรมันทำงานได้ ทั้งการรีไซเคิลก็ดี ทั้งการเปลี่ยนขยะเป็นพลังงานก็ดีนะครับทั้งการจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ว่าแยกขยะโดยอาศัยจิตสำนึกของประชาชนน่ะมันก็จะได้ประมาณหนึ่งเต็มที่ผมว่าได้สัก 10% นะครับ คนที่เขาจะยินดีทำกันอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าแยกขยะกลายเป็นกฎหมายปุ๊บมันไม่มีทางเลือกแล้วยังไงก็ต้องท ครับ ำนะครับผม แต่ได้ผลลัพธ์ที่มันเป็นภาพใหญ่มากขึ้น ครับผมโอเคครับ มาที่ศิลปินของเรากันบ้างนะครับ เรียกว่าศิลปินนี่เหมือนนักร้องยังไงไม่รู้นะครับผู้ทำงานศิลปะแล้วกันนะครับในวันนี้ ฟังดูเหมือนเป็นวิศวกรมากกว่านะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนนั่งดูวิทยานิพนธ์ของวิศวกรรมอะไรอย่างนี้นะฮะมีคำถามมาพอดีเลยครับ สอบถาม ครับ พี่โอนะครับว่าพี่โอคิดว่าหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชมกับผลงานศิลปะปฏิสัมพันธ์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปไหมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็พี่โอมีการรับมืออย่างไรครับ โอเคครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ครับ อันี้เป็นปัญหาแบบสำหรับคนที่ทำงาน ผมบอกว่าทำงานติดตั้งหรือทำงาน installation แล้วก็ทำงาน interactive ครับ เป็นอย่างมากไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับผม เกิดขึ้นกับคนทั่วโลกนะครับสิ่งนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายที่สุด เราไม่เคยรู้เลยว่าไอ้โรคโควิดเนี่ยมันจะแบบมีผลกระทบอะไรขนาดนี้นะครับผมไม่เคยเจออะไรที่แบบผมว่าทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่ผมหรอกมันกระทบแบบทุกอาชีพเลยครับเราไปไหนไม่ได้เลย อย่างที่ผมบอกว่างานนี้มันท้าทายแบบผมต้องทำงานนี้แบบออนไลน์ ตัดสินใจแบบออนไลน์หมดเลยเพราะว่าทุกตึกปิดหมด ผมออกไปไหนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับดังนั้นเหมือนย้อนกลับมาที่ตัวผลงานอ่ะมันต้องการให้ผู้ชมอ่ะเลือกผลงานด้วยตัวเองสัมผัสนะครับ ครับ ผมว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจการสัมผัสทางกายภาพอ่ะถ้าโลกนี้มันไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอ่ะการสัมผัสทางกายภาพอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้อีกสำหรับผลงานนะครับสำหรับในนี้ผมตอบเฉพาะของผมนะครับ ผม เราอาจจะต้องหาวิธีสื่อสารประเภทอื่น อืม มีศิลปินหลายท่านเลยที่พยายามทำงานออนไลน์หรือเปลี่ยนทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมด ผมว่านั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่สุดท้ายมันคือการที่เราจะต้องทดลองอ่ะผมไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเลยตอนนี้เพราะว่ามันใหม่มากสิ่งนี้มันใหม่สำหรับทุกวงการแม้แต่ตัวผมเองอ่ะหรือว่าเราอยากทำงานแบบนี้อย่างวิธีแก้ปัญหาของทีม ในนิทรรศการนี้ก็คือ ครับ คือเราไม่ได้ให้เขาอะสัมผัสมันโดยตรง แต่เรามีคนสาธิตให้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีที่สุดไหมนะครับเหมือนมีหลายคนพยายามใช้เซ็นเซอร์ โดยการใช้มือถือแทนก็มีเหมือนกัน เพราะว่ามือถือเป็นของที่เป็นของส่วนตัว เราไม่ได้ใช้ร่วมกับคนอื่น เราอาจจะอินเตอร์แอคทีฟทุกอย่างผ่านมือถือก็ได้ ครับ แล้วให้มีตัวผลงาน installation อะไรเงี้ยครับเป็นตัวขับเคลื่อนต่อไปอะไรเงี้ย ครับ นั้นก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกัน อืม ครับ ครับผมในฐานะที่งานนี้เนี่ยทำเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต้องเข้าไปคุกคีกับข้อมูลกับปัญหาประมาณหนึ่ง ครับ พี่โอรู้สึกไงบ้างครับ พอมาเจอกับเรื่องปัญหาหรือเราได้เห็นปัญหาของขยะพลาสติกในทะเลอะไรอย่างเงี้ย ครับความจริง เป็นงานแรกที่พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมไหมครับเป็น เป็นงานแรกที่พูดถึงเรื่องใช่ครับเป็นงานแรกที่พูดถึง ครับ สิ่งแวดล้อมนะครับ ครับ งานอื่นก็แค่เหมือนงานที่จุดไม่ขีดก็ไม่ได้พูดถึงสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่ อ่า ก็แค่เป็นข้อมูลที่แบบมันสะเทือน ครับ ใจอีกแบบรูปแบบหนึ่ง ครับ นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับได้มาทำ ตอนนี้ เกี่ ผ ย ม กับ ว่า เรื่อง ผมว่าได้ความรู้โอ้ผมดีใจมากเลยสุดท้ายผลงานมันพาผมมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วกัน ได้มานั่งข้างๆนะครับคุณพรศรีได้มานั่งกับคุณวรรณสิงห์ได้มานั่งกับคุณก้องด้วยนะครับได้มาพูดได้มาพูดแลกเปลี่ยนพูดคุยกันถึงเรื่องข้อมูลของ คือผมได้อะไรเยอะมากอย่างเช่นมานั่งฟังคุณวรรณสิงห์วันนี้ผมไม่รู้เลยว่าพลาสติกมันเป็นแค่ส่วนเดียวเองนะครับผมมองมันแค่ส่วนเดียวด้วยซ้ำแต่พอมามองวันนี้ความจริงมันมีอะไรที่ผมมองไม่เห็นอีกเยอะเลย ครับ ว่ามนุษย์มันสร้างอะไรให้กับโลกได้แบบเยอะขนาดนี้มาก่อน ครับ ครับ อืมครับผม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากทีมนักวิจัยด้วยนะครับ อืมครับผม ไอ้ข้อมูลที่มันขยะมันเดินทางมายังไงประเภทพลาสติกต่างๆ มันมีกี่ประเภทการแยกขยะ ครับ หรือเราควรคลีนขยะ อืม อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าข้อมูลผมกับคุณก้องตรงกันหรือเปล่าแต่ ครับ ทางนักวิจัยของผมบอกว่าถ้าเราคลีนขยะก่อนน่ะ ครับ มันจะลดภาวะการปนเปื้อน
ด้วยครับแล้วเขาก็จะไม่เคลียร์มันออกเขาจะกลับเอามันกลับไปใช้หรือกลับไปรีไซเคิลอะไรเงี้ย ครับก็เป็นการจัดการขยะเบื้องต้นก่อนที่จะออก ใช่ จาก ครับ บ้านเรานะเพราะว่าหรือว่าบางทีเราแยกขยะไว้ถ้าเราไม่ทำให้เขาสะอาด มันก็เป็นปัญหาบ้านเราเอง หนูมามดมาแมลงมาอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นของคนแยกขยะด้วย แล้วก็การจัดการก็ง่ายขึ้นด้วยครับถูกต้องครับผมก็มีความเห็นตรงกันท้ายที่สุดคิดว่าศิลปะจะช่วยในการเชื่อมคนให้ตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมได้มากน้อยแค่ไหนครับ ผมว่าอาจจะไม่ใช่แค่ศิลปะอย่างเดียวดีกว่า อืม นะครับผมอาจจะเป็นแค่กระบอกเสียงหนึ่ง ครับ ที่พยายามจะพูดถึงเรื่องผลกระทบของขยะ ครั ผ บ มว่าทุกอย่างมันอาจจะเริ่มต้นจากทุกๆ คนนี่แหละ จาก ครับ ทุกๆ หน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชนหรือว่าภาคเขาเรียกว่าอะไรพลเรือนนะครับ ครับ ครับ นั่นแหละ ผมว่ามันต้องทุกคนมันต้องช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผมชอบที่คุณวรรณสิงห์พูดมันไม่ใช่แค่เรื่องขยะพลาสติกหรอกมันมี ครับ จิตสำนึกในทุก ๆ อย่าง ทุกๆการใช้ชีวิต ครับ นะครับว่าเราต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ครับ เรา ผม ควรรับผิดชอบสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะครับ ครับผมโอเคครับท้ายที่สุดเดี๋ยวผมจะให้ฝากแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ฝากถึงประชาชนไปแล้ว ฝากติดตามผลงานกันละกันนะครับ หรือว่าทางคุณภาษีทางกรมเนี่ยมีกิจกรรมหรืออะไรให้ประชาชนหรือคนที่ชมอยู่ เข้าไปติดตามไปชมได้ที่ไหนสามารถฝากได้เลยครับ ค่ะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ เราก็มีเว็บไซต์นะคะwww.dmcr.go.th นะคะ ครับผม ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะเราจริงๆแล้วเรามีข้อมูลฐานข้อมูลพลาสติกด้วยนะคะเรามีฐานข้อมูลเรื่องของสัตว์ทะเล เรามีกิจกรรมเว็บไซต์เนี่ยจะมีกิจกรรมทั้งหมดเลยที่เกี่ยวข้องกับทางกรมนะคะเรามีหน่วยงานที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะซึ่งหน่วยงานแต่ละที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราทำเรื่องปะการังนะคะเราดูเรื่องปะการังฟอกขาวนะคะตอนนี้กำลังติดตามอยู่นะคะเราดูเรื่องอุณหภูมิของน้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็จะเห็นเป็นกราฟเรามีเรื่องของการจัดการชายฝั่งนะคะการลุกล้ำป่าชายเลนนะคะการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่เหมาะสมที่ไม่ถูกต้องเรามีเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งเรามีเรื่องปะการังหญ้าทะเลเรามีเรื่องหญ้าทะเลเรามีสัตว์ทะเลหายากนะคะตอนนี้สิ่งที่เราทำทั้งในเชิงงานวิจัยเราทำทั้งในเชิงนโยบายแล้วก็ขับเคลื่อนเชิงนโยบายด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะจุดวัตถุประสงค์สำคัญก็คือว่าทะเลจริงๆแล้วทะเลเนี่ยคือแหล่งของระบบนิเวศที่สำคัญแต่ในขณะเดียวกันทะเลสร้างเศรษฐกิจต้องอย่าลืมนะฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมาจากทะเลซับมากกว่า 40% นะคะเพราะฉะนั้นทะเลมีความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้กับทุกท่านนะคะถ้าสนใจข้อมูลก็ไปดูที่เว็บไซต์ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะขอบคุณค่ะมีคนถามเข้ามาพอดีเลยครับคุณพรศรีจาก ค่ะ คุณละลินนะครับถามว่ารายงานฐานข้อมูลขยะทะเลประเทศไทยจะมีอัปเดตบนข้อมูลเว็บไซต์จนถึงปีปัจจุบันไหมคะจนถึงปีที่แล้วใช่ไหมคะจนถึงปี ครับ ที่แล้วปีปัจจุบันเรากำลังเก็บข้อมูลอยู่นะคะเพราะพอสิ้นปีปุ๊บเนี่ยเราอย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องทำรายงานเสนอเข้าคณะกรรมการทะเลแห่งชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อมูลจะอัปเดตนะคะ ก็ติดตาม เสิร์ ข้ ช อมูลในเว็ Google บไซ ว่า ต์ ชื่อกรมเลยใช่ไหมครับผม ใช่ะ ครับผมคุณสิงห์ครับมีผลงานอะไรให้เราคนที่รอคอยอยู่ได้ติดตามเร็วๆนี้ไหมครับ ถ้าเป็นสารคดีตอนนี้รอไปเลยครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แต่เดี๋ยวกำลังจะอย่างช่องเถื่อนช anel ของผมเนี่ยเดี๋ยวจะรีติ้งกันใหม่รีแบรนด์กันใหม่แล้วเพราะว่าก่อนหนั้นที่เรานั่งรอให้โควิดจบอยู่ ตอนนี้เราคิดแล้วว่าโควิดไม่จบเราก็ต้องทำงานให้ได้ ไม่รู้จะรอไปถึงเมื่อไหร่ ครับก็เดี๋ยวคงเป็นรายการใหม่ๆ ไปเลยที่เป็นพวกสตูดิโอเป็นอะไรอย่างนี้ ครับ ติดตามได้ก็ทั้งในYouTube Channel เถื่อน Channel นะครับแล้วก็เพจเถื่อน Channel กับเพจวรรณสิงห์ใน Facebook นะครับผมแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นประเด็นใหญ่เหมือนเดิม แต่คงเป็นสิ่งแวดล้อมสัก 40% ที่เหลือก็เป็นเรื่องการเมืองระดับประเทศบ้างการเมืองระดับนานาชาติบ้างเรื่องสังคมเรื่องสิทธิมนุษยชนทั้งหลายนะครับผมแต่ว่าก็ยังเน้นความเถื่อนความโหดไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวอาจจะได้เห็นอะไรแปลกๆกันเยอะครับตอนนี้ก็เตรียมท็อปิกหลายๆอย่างไว้ที่เก็บไว้ก่อน แต่ว่าคิดว่าได้ฟังแล้วคงแบบ
กันพอสม เหมือน คว เดิ ร ม เลยครับผมเดี๋ยวรอดูกันได้นะครับ รอติดตามนะครับคุณโอบ้างครับผมมีสามารถติดตามผลงานศิลปะหรืออื่นๆ ได้ทางไหนบ้างครับ ครับก็ถ้าติดตามผลงานศิลปะของผมก็จะเป็นเว็บไซต์ของผมครับเป็นวิทยาจันมา .com นะครับ ครับ ความจริงก็จะมีนิทรรศการนี้กับอีก 2 เดือนก็จะมีนิทรรศการที่พูดถึงข้อมูลเหมือนกัน แต่ยัง ครับ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับเดี๋ยวรอทางทีมงานก่อน ยังเป็นความลับอยู่ ความลับคือจะได้สร้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ โอเคครับ วันนี้สนุกสนานมากแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมากๆนะครับได้ความรู้มากๆนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องทั้งขยะพลาสติกหรือว่าเรื่องอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อโลกของเราต่อท้องทะเลนะครับ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นขยะพลาสติกหรือเรื่องอื่นๆ เกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนทั้งนั้น การกินการอยู่การใช้การอุปโภคบริโภคการเดินทางทุกอย่างมันส่งผลหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราปรับตัวนะครับแล้วลองคิดมากๆในแต่ละสิ่งที่ทำแล้วก็รอคอยที่จะมีหลายๆส่วนเข้ามาช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้เราก็ได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ข้อมูลอย่างมากในการพูดคุยกับวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านมากนะครับคุณพรศรีคุณวรรณสิงห์แล้วก็พี่โอวิทยาสวัสดีครับขอบคุณมากครับก็พบกับกิจกรรมนะครับของเราต่อนะครับทางเพจนกฟ้าใหม่นะครับก็ติดตามกิจกรรมอื่นๆต่อได้นะครับก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนด้วยครับสวัสดีครับ